นุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมเห็นภาพกว้างเมื่อสักครู่นี้กับแขกรับเชิญของผมทั้งสองท่านก็พอจะจับทางได้นะฮะว่าผมจะถกเรื่องของการเมืองครับคุณผู้ชมการเมืองไทยครบทุกมิติแน่นอนเดี๋ยวจะไปแตะเรื่องของกัมพูชานิดนึงด้วยนะฮะเพราะที่นั่นก็มีความเคลื่อนไหวเล็กน้อยนะฮะคุณผู้ชมครับแต่เอาอย่างนี้การเมืองไทยประเด็นแรกก่อนแล้วนะครับแก้รัฐธรรมนูญมาแล้วนะฮะพรรคภูมิใจไทยบอกว่าเราเป็นพรรคแรกนะฮะที่เข้าไปยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นเรามีความจริงใจในการแก้ไขครับเราไม่ได้เตะถ่วงใดๆทั้งสิ้นนะฮะคุณผู้ชมส่วนเนื้อหาอะไรยังไงเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมเนี่ยฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลในนามของพรรคภูมิใจไทยนะฮะไม่ใช่ในนามของรัฐบาลนะฮะในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับนี่คือประเด็นแรกที่จะมาพูดคุยกันนะครับยังมีประเด็นเรื่องของเงินพรก.กู้เงินนะสุดท้ายเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกู้เงินมานี่มาเยียวยาไม่ใช่เหรอแต่ทำไมมาโปะนะฮะในส่วนที่มันควรจะเป็นงบประจำล่ะมีการตั้งงบไม่พอแล้วเอาเงินตรงนี้ไปโปะเหรอคุณไหมสิริกัญญาก็ตั้งคำถามขึ้นมานะฮะคุณผู้ชมครับก็ต้องมีการถกกันไปว่าตกลงทำได้ไม่ได้อย่างไรนะครับอย่างนี้ฮะอีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าเราสามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับอย่างสร้างสรรค์ก็คือมุมมองที่เกิดขึ้นของสังคมกับกรณีนะท่านคณะองคมนตรีที่ไปร่วมประชุมนะครับเพื่อที่จะติดตามเรื่องของภัยแล้งคุณผู้ชมครับนี่คือการประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะครับโดยคณะองคมนตรีทั้งหมด9ท่านนะฮะมาร่วมประชุมด้วยโดยมีทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลแน่นอนฮะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับอยู่ที่การประชุมแห่งนี้ด้วยสังคมก็แตกออกเป็นหลายมุมมองกับกรณีที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมนะฮะส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้คุณสุชาติชมกลิ่นนะต้องออกมาบอกเลยว่ามึงรู้จักกูน้อยไปก็คือกรณีของการให้คะแนนนะการสำรวจนะครับว่าหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยมีหน่วยงานไหนบ้างที่รับสินบนนะเป็นอันดับถูกต้องไหมครับก็เกี่ยวกับเรื่องของคอร์รัปชันนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการตั้งแล้วนะครับตั้งคณะกรรมการเพื่อที่จะมาตรวจสอบไล่บี้นะพวกที่คอร์รัปชันนะหรือว่าพวกที่ติดสินบนต่างๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ท่านนายกบอกนะครับว่าใครที่จะไปกล่าวหาว่าหน่วยงานไหนเนี่ยรับสินบนเนี่ยระวังนะเดี๋ยวหน่วยงานนั้นฟ้องคุณกลับนะครับตกลงมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับและสุดท้ายเป็นติ่งน้อยนิดนึงแล้วกันนะครับไม่ใช่แขกรับเชิญติ่งนะแต่ว่าติ่งน้อยนิดนึงคือประเด็นของบอลโลกสุดท้ายเราจะได้ดูกันไหมลุ้นกันต่อไปนะครับไหนๆผมพูดถึงติ่งแล้วนะครับขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญที่เป็นสุภาพสตรีก่อนเลยนะครับ Ladies First นะฮะนักวิเคราะห์การเมืองและอินฟลูเอนเซอร์นะครับดร.มาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะแล้วต้องบอกว่าเป็นว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทม.ใช่ค่ะชัวร์ใช่ไหมฮะชัวร์ค่ะโอเคเดี๋ยวจะมาขยายเพิ่มเติมนะครับชัวร์นะจะแจ้งคุณทินว่าป้ายเสร็จแล้วนะคะป้ายเสร็จแล้วด้วยป้ายเสร็จแล้วด้วยค่ะโอเคได้ไม่รู้อาจารย์ซิโร่ได้เจออย่างนะฮะได้เห็นป้ายหรือยังนะครับยังไม่นักวิชาการอิสระท่านนึงนะครับแล้วขนลุกแล้วครับอาจารย์ซิโร่ครับเป็นบุญครับสวัสดีครับสวัสดีครับว่าที่ผู้ว่าครับขอบคุณมากว่าที่ผู้ว่าที่ผู้สมัครชมเขาไปก่อนถ้าเป็นผู้ว่าเดี๋ยวจะชวนไปทำงานผมให้กำลังใจทุกคนนะครับเราเจอคุณเต้จะให้กำลังใจคุณเต้ทุกคนแต่ผมขออนุญาตไปที่ประเด็นแรกก่อนนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมเรียนไปนะฮะก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราสามารถพูดคุยกันอย่างสร้างสรรค์ได้นะครับก็กรณีของคณะองคมนตรีนะครับเข้าร่วมประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติเพื่อที่จะเตรียมมือกับการรับมือภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในปี 2569 นี้นะครับซึ่งการประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาสังคมเนี่ยมีความคิดเห็นเรื่องนี้ออกมาหลากหลายมุมมองเอามุมแรกก่อนนะครับมุมแรกของพรรคประชาชนนะฮะอาจารย์และดร.มาริกามุมแรกของพรรคประชาชนบอกไงฮะคือไม่ควรที่จะห้อยหรือโหนฟ้าลงมาต่ำแล้วก็มีการตั้งคำถามและวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลที่ปล่อยให้เกิดการทำงานที่ทับซ้อน
โดยหัวหน้าพรรคประชาชนคุณเท้งนี่นะครับแถลงเมื่อเช้าว่าตามรัฐธรรมนูญองคมนตรีมีหน้าที่ถวายคำปรึกษาต่อพระมหากษัตริย์ไม่ได้มีหน้าที่บัญชาการหรือให้แนวทางปฏิบัติราชการกับฝ่ายบริหารฟังเสียงครับแล้วก็ถามหลักการจริงๆเนี่ยการกระทำแบบนี้ของตัวนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยอาจจะไม่มีความเหมาะสมผมเข้าใจดีนะครับก็เห็นว่าหลายๆส่วนก็มีการแสดงความคิดความเห็นว่าการประชุมในลักษณะนี้ที่มีองคมนตรีเข้าร่วมเนี่ยดำเนินการมาแล้วในหลายปีนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าต้องถอยออกมาแล้วก็ถามหลักการให้ตรงกันก่อนนะครับผมคิดว่าคำถามเนี่ยควรจะต้องส่งตรงไปยังท่านนายกรัฐมนตรีจริงๆคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยนอกจากที่ไม่ควรจะห้อยหรือโหนนะครับฟ้ามาลงต่ำแล้วเนี่ยอีกหนึ่งกรณีเดียวเช่นเดียวกันก็คือพอดำรงตำแหน่งในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยก็ต้องใช้อำนาจของตัวเองทุกช่องทางนะครับในการพยายามดันฟ้าให้ขึ้นสูงนะเพราะนั้นถ้าเราจะคงระบอบการปกครองในประเทศนี้ให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยอย่างมั่นคงสถาพรเนี่ยการที่จะทำให้ตัวสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องการดำเนินนโยบายสาธารณะซึ่งเป็นความรับผิดชอบของฝ่ายบริหารโดยตรงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่นายกพึงกระทำจริงๆเนี่ยนี่คือมุมที่1มุมที่2นะครับฟังก่อนและเดี๋ยวจะถามแขกรับเชิญของเรานะครับอีกมุมหนึ่งมองว่าการประชุมครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับซึ่งทำมาก็หลายปีแล้วเกือบ10 ปีแล้วนะครับโดยเพจ Facebook กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็มีการโพสต์ภาพนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีการระบุว่าการประชุมบก.ปพช.ภัยแล้งเป็นวาระปกติมีตั้งแต่ปี 2560 เป็นต้นมานะครับแล้วก็มีภาพด้วยนะครับและก็เพิ่มเติมบอกว่าปีที่ผ่านมาก็คือ8 เมษายนปี 68นะฮะคณะองคมนตรีจำนวน 8 ท่านก็เคยเข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์น้ำในลักษณะเดียวกันอย่างนี้นะครับนี่ฮะแบบเปิดเผยด้วยนะครับเขาบอกส่วนท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านนายกรัฐมนตรีออกมาตอบโต้คุณเท้งในเรื่องนี้ด้วยนะครับท่านนายกว่าอย่างไรฟังเสียงท่านครับไม่เคยใช้คำบอกว่าไม่อยากให้ท่านนายกใช้ดึงฟ้าลงมาต่ำเลยท่านนายกไม่เคยครับมีแต่คนพูดเท่านั้นมั้งนะครับพยายามอยู่เรื่อยอย่าไปสนใจในเรื่องของโวหารในเรื่องของเจตนารมณ์นะครับพี่น้องประชาชนเข้าใจดีว่าเขาทำเรื่องนี้เพื่ออะไร คือความเห็นทั้งหมดที่พูดมาก็ผิดหมดมันไม่ได้เป็นการประชุมมันไม่ได้เป็นการสั่งการมันไม่ได้เป็นการที่เป็นการก้าวก่ายการทำงานของแต่ละภาคส่วนคือแค่นี้ยังไม่รู้เลยว่าการบริหารประเทศทำยังไงและแค่จะมาวิพากษ์วิจารณ์อันนี้มันแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาแล้วก็วุฒิภาวะนะตอนนี้ท่านใช้คำบอกสั้นๆอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะได้เรียนถามแขกรับเชิญของผมนะครับเป็นมุมของอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์นะฮะอาจารย์โพสต์เพจของอาจารย์เขียนอย่างนี้ฮะสั้นๆแบบนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ปกติที่องคมนตรี9 ท่านประชุมร่วมกับรัฐบาลเพื่อเตรียมแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชน3 มุมทั้ง2 ท่านคิดอย่างไรอาจารย์ศิโรจน์ก่อนครับแหมผมก็ไม่อยากพูดเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้พูดยากนะครับแล้วเป็นเรื่องที่ตอนนี้คนก็ทะเลาะกันเยอะผมว่าเอาหลักอย่างนี้ก่อนนะครับก็คือว่าตอนนี้เรารู้ว่าการประชุมเนี่ยไม่ได้เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับเรารู้แล้วว่าพอมันมีคนเปิดประเด็นนี้ขึ้นมานะครับซึ่งผมคิดว่าณครั้งแรกที่คนเห็นภาพนี้นะครับผมคิดว่าเราส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนนะครับผมคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นดังนั้นเมื่อไม่เคยเห็นเนี่ยคนก็อาจจะคิดว่าเป็นการประชุมครั้งแรกนะครับแล้วเมื่อคิดว่าเป็นการประชุมครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะมีปฏิกิริยาต่างๆนานาซึ่งไม่ผิดนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้นะครับแต่ว่าโอเคเมื่อไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ก็จะมีการตั้งข้อสังเกตไปต่างๆนานานะครับดังนั้นเมื่อตั้งข้อสังเกตไปต่างๆนานาอะไรที่คนคิดว่ามันเป็นครั้งแรกเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปกติที่คนจะคนจะสงสัยว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับทีนี้พอตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเขามีการประชุมลักษณะนี้บ่อยครั้งแล้วเนี่ยนะครับเรื่องประชุมครั้งแรกก็เป็นอันตกไปนะครับเป็นเรื่องใหม่ว่าเมื่อมีการประชุมแบบนี้มาหลายครั้งอย่างน้อยตั้งแต่ปี 60 เนี่ยทำไมครั้งนี้ถึงมีการประชาสัมพันธ์ออกมาเยอะเป็นพิเศษนะครับผมว่าสำหรับผมมันอยู่ตรงเรื่องพวกนี้มากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นข้อเท็จจริงว่ามีการประชุมบ่อยแต่เมื่อก่อนไม่เคยมีการประชาสัมพันธ์ภาพในลักษณะนี้ผมว่าต้องไปถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับว่าทำไมถึงเอาภาพลักษณะนี้มาประชาสัมพันธ์กันแล้วทำให้เกิดความสับสนขึ้นมาในสังคมข้อที่1ข้อที่2คือผมคิดว่าคือผมฟังคำพูดคุณเท้งผมก็ไม่สบายใจผมฟังคำพูดที่คุณอนุทินตอบโต้คุณเท้งผมก็ไม่สบายใจนะผมรู้สึกว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับเริ่มเอาเรื่องนี้ไปพาดพิงเป็นเรื่องสถาบันมากเกินไปนะครับคำพูดคุณเท้งที่บอกว่าคุณอนุทินไปห้อยไปโหนเนี่ยก็ถือว่าแรงคำพูดคุณอนุทินที่บอกว่าคุณเท้งเนี่ยนะครับ
อะไรนะเป็นคนแบบนั้นเป็นคนดึงสถาบันให้ต่ำก็ถือว่าแรงคือผมไม่อยากให้ทั้งคู่เนี่ยนะครับคุณจะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องบทบาทองคมนตรีกับการประชุมแก้ปัญหาภัยแล้งก็ตามผมไม่อยากให้ทั้งคู่ลากไปเป็นเรื่องสถาบันนะผมว่าเอาหลักตรงนี้ก่อนนะครับว่าบทบาทองคมนตรีคืออะไรนะครับผมว่าบทบาทตามกฎหมายขององคมนตรีคือเป็นที่ปรึกษาของพระเจ้าอยู่หัวดังนั้นในการเข้ามาร่วมกิจกรรมลักษณะนี้ก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับคุณอนุทินเองก็รู้ว่าเรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังคุณอนุทินถึงย้ำว่าที่มาเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องการสั่งการไม่ได้เป็นเรื่องการก้าวไก่เพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่าเมื่อภาพมันออกมาในลักษณะนี้ก็คือว่าคณะองคมนตรีท่านนั่งอยู่คือท่านนั่งสู่คนอื่นทั้งหมดนะเอาง่ายๆเพราะฉะนั้นคนเห็นภาพก็คือว่าท่านเป็นประธานโดยพฤตินัยเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้คุณอนุทินก็พูดดีว่าท่านไม่ได้มาสั่งการท่านไม่ได้มาก้าวไก่นะครับแต่ว่าองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยถ้าคนไม่มีรายละเอียดเนี่ยเขาก็จะคิดอย่างนั้นได้เพราะว่านายกเองก็นั่งต่ำกว่าข้าราชการเองก็นั่งต่ำกว่าแล้วสภาพของแต่ละท่านก็คือเหมือนท่านนั่งหัวโต๊ะจริงๆนั้นคนไม่รู้เขาจะสงสัยเนี่ยผมคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ผมอยากจะย้ำตรงนี้ว่าอย่างประเด็นคุณปานเทพก็มีประเด็นน่าสนใจนะครับว่าตกลงจะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติหรือไม่ปกตินะครับผมว่าการมาเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่การเอาภาพมาสื่อสารเนี่ยไม่ปกติต้องไปถามคนที่จงใจเอาภาพมาสื่อสารเนี่ยว่าเขามีความคาดหวังอย่างไรนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งอาจจะต้องเตือนกันนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ก็มีการบอกองคมนตรีมาทำเรื่องภัยแล้งนะครับแล้วก็มาแบบนี้เป็นเรื่องที่ทำมานานซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับเรื่องปัญหาภัยแล้งเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องช่วยกันแต่ต้องระมัดระวังนะครับว่าอย่าให้คนตีความว่าประเทศเรามีปัญหาภัยแล้งบ่อยองคมนตรีมาให้คำปรึกษา10 ปีทำไมปัญหาภัยแล้งยังแก้ไม่จบผมถึงบอกครับว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องเอามาโพธนาเป็นสื่อไม่ต้องเอามาออกสื่อเลยเพราะว่าปัญหาภัยแล้งเนี่ยมันแก้ไม่จบแต่ความคาดหวังคนไทยเนี่ยเมื่อองคมนตรีมาเนี่ยเรื่องมันต้องจบแต่เมื่อมันเป็นข้อเท็จจริงที่นายกก็บอกเองปภบอกเองว่าคณะองคมนตรีท่านมาอย่างจะ10 ปีแล้วปัญหาภัยแล้งยังไม่จบผมก็กลัวเดี๋ยวคนจะไปวิจารณ์ใช่ไหมครับว่าทำไมมาตั้งนานผ่านปัญหาภัยแล้งไม่จบดังนั้นประเด็นผมอยู่ตรงนี้คือว่าท่านจะมาเนี่ยไม่มีปัญหาสำหรับผมแต่ไม่ควรจะมีการเอาเรื่องนี้มาโชว์กันอย่างประเจิดประเจ้อได้ครับมุมมองอาจารย์ศิโรจน์ดร.มาริกาคิดไงก่อนอื่นทุกฝ่ายต้องตั้งหลักก่อนแล้วก็จะต้องแฟร์กับองคมนตรีแล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์ก่อนนอกจากนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลและทุกฝ่ายจะมีหน้าที่รับผิดชอบแล้วเนี่ยในการบริหารอำนาจรัฐาธิปัตย์แต่ขณะเดียวกันพระมหากษัตริย์และสถาบันก็มีพระราชกรณียกิจและมีภาระหน้าที่เกี่ยวกับพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านเช่นเดียวกันและขณะเดียวกันถ้าหากว่าคณะที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์เนี่ยจะต้องทำการบ้านทำข้อมูลเพื่อถวายรายงานถวายการให้คำปรึกษาขณะเดียวกันคุณคิดว่าข้อที่1คณะองคมนตรีเหล่านั้นจะหาข้อมูลจาก ChatGPT Gemini หรือว่าคณะองคมนตรีเหล่านั้นจะหาข้อมูลจากการสังเกตการประชุมจากแฟกต์จากข้อเท็จจริงซึ่งมันมีทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องบริหารจัดการต่อปีว่าคุณทำอะไรอย่างไรเมื่อไหร่อย่างไรไปแล้วบ้างอันนี้ข้อที่1แฟร์อันที่2ก็คือว่ากรณีที่องคมนตรีไปสังเกตการและจัดที่นั่งในลักษณะที่ออกภาพออกมานั่นเป็นการให้เกียรติต่างหากล่ะนั่นคือที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์คุณจะให้นั่งหัวชนกันหรือไงข้อที่1ข้อที่2ปกติในสภาผู้แทนราษฎรที่คุณเท้งประชุมอยู่จะมีคณะนักศึกษามหาวิทยาลัยนั่นนี่เข้าไปสังเกตการประชุมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอโทษนะคะห้องโถงใหญ่ๆคณะนักศึกษาเหล่านั้นก็นั่งอยู่บนหัวของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเช่นกันเพราะเขาจะต้องอยู่บนโถงใหญ่และสมาชิกสภาอยู่ข้างล่างดังนั้นเขาอยู่สูงกว่าเช่นเดียวกันนั่นคือนักศึกษานะครับประชาชนคณะใดคณะหนึ่งประสานงานผ่านเลขาสภาไปสังเกตการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรได้ต่อไปในเรื่องเกี่ยวกับภารกิจเรื่องนี้ปภเนี่ยมันเป็นกรมใหญ่และจะเป็นกรมที่จะต้องร่วมมือร่วมใจกับทางภาคประชาชนหลายฝ่ายมากๆเลยปภมีทุกจังหวัด77จังหวัดแม้กระทั่งปภก็มีในกรุงเทพมหานครเช่นกันปภอยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทยเมื่อก่อนเป็นสำนักยกระดับขึ้นมาเป็นกรมเธอรู้ไหมว่าทุกครั้งที่ปภเกิดภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นสึนามิไฟแล้งฝนท่วมไฟแล้งต่างๆวาระภัยแล้งเป็นวาระหนึ่งที่มีประจำทุกปีแต่ขณะเดียวกันนอกจากวาระภัยแล้งมันจะปีวาระที่นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งเป็นประธานในการกำหนดวาระจะต้องประกาศหรือพูดในที่ประชุมเช่นเดียวกันวาระต่างๆเหล่านั้นไม่ได้ถูกนำเสนอออกมาเป็นข่าวหรือเกิดประเด็นดราม่ามันไม่ใช่แค่เรื่องภัยแล้งแต่มันคือการจัดการทั้งหมดในเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยป้องกันคือการป้องกันแต่บรรเทาคืออะไรบรรเทาคือเรื่องของพระเจ้าอยู่หัวด้วยแล้วนะเพราะอะไรเพราะการบรรเทาคือเรื่องมันเกิดแล้วจึงไปบรรเทาคุณรู้ไหมทุกวันนี้สถาบันกษัตริย์เนี่ยนะคะมีมูลนิธิราชประชา
มูลนิธิราชประชาเนี่ยคือถุงยังชีพทุกถุงประมาณ 8 ล้านถุงแล้วที่ส่งไปถึงมือราษฎรไม่ต่ำกว่า 5 ล้านถุงในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา และเป็นถุงที่ไวเสมออยู่ได้ 1 เดือน เวลามีภัยพิบัติ ดังนั้นเนี่ยแปลว่าปภเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นผู้อำนวยการปภคุณเป็นอธิบดีหรือกรมกองสมมุติว่ามีเกิดปัญหาที่ต้องบรรเทาถ้าเป็นคุณทินจะประสานเอาถุงยังชีพที่ไหนเร็วที่สุดถ้าไปถุงยังชีพของราชการร้านรวงเอกชนคุณต้องไปจัดตั้งงบประมาณภายใน3 เดือนถุงยังชีพไปถึงหรือยังแต่ถุงยังชีพพระเจ้าอยู่หัวไปก่อนเร็วก่อนเร็วกว่าไวกว่าดังนั้นใครจะเป็นคนประเมินยุทธศาสตร์เหล่านี้ว่าเมื่อเกิดภัยพิบัติและบรรเทาสาธารณภัยที่ไหนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประสานถุงยังชีพจากมูลนิธิราชประชาเสมอดังนั้นดิฉันจึงมองว่าเราต้องแฟร์ต่อคณะที่ปรึกษาของพระเจ้าอยู่หัวเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันในการร่วมงานขณะเดียวกันในเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันภัยหรือเวลาเกิดภัยอย่างเช่นภัยพิบัติน้ำท่วมพวกคุณเท้งเนี่ยไปเดินลอยคออยู่ที่นะคะจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ถามว่านั่นเนี่ยเป็นการมีส่วนร่วมถูกต้องใช่ไหมทั้งที่คุณยังไม่ได้แจกถุงยังชีพแม้แต่ถุงหนึ่งเลยอ่ะคุณจะมีสิทธิ์เลยมีบทบาทเลยในการที่จะรับการประสานงานจากปภ.แต่ขณะเดียวกันทำไมคณะของสถาบันกษัตริย์ จึงไม่สามารถในการสังเกตการรับรู้ข้อมูลข่าวสารให้ทันท่วงทีเพื่อช่วยราษฎรช่วยประสบนิกรของพระองค์ท่านเล่าและขณะเดียวกันมันมีเหตุผลอะไรที่พระเจ้าอยู่หัวไม่จำเป็นเลยที่จะต้องรู้ข้อมูลข้อเท็จจริงที่มันเป็นแฟกต์จากหน่วยงานราชการอะไรขณะเดียวกันดิฉันย้อนไปเมื่อสมัยรัชกาลที่9ไม่เคยมีดราม่าเรื่องพวกนี้เพราะสมัยนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใดๆกรมสถิติเองก็ดีศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเองก็ดีพระเจ้าอยู่หัวสมัยรัชกาลที่9เนี่ยนะทุกเดือนทุก3 เดือนอธิบดีกรมกองเหล่านี้ทุกคนจะรู้ดีแม้กระทั่งกรมชลประทานจะได้มีการถวายรายงานเสมอเพื่อให้คำปรึกษาพระมหากษัตริย์เพราะพระองค์ท่านจะอัจฉริยะและสามารถวางแผนบทบาทว่าเมื่อราชการทำไปส่วนหนึ่งขณะเดียวกันพระองค์ท่านสามารถทำส่วนใดนั่นต่างหากจะเป็นการสามารถสร้างองค์คพยพสามัคคีร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยอย่างเป็นระบบและก็สร้างแสนยนภาพของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีก็อย่างที่บอกนะว่ามันเป็นประเด็นที่ผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะพูดคุยกันได้ทำความเข้าใจได้นะครับต่างมุมมองแล้วก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกในประเด็นนี้นะครับผู้ชมครับแต่อยากให้เห็นถึงแก่นแท้ว่าตกลงมันเป็นยังไงนะครับไม่ได้ผ่านแขกรับเชิญของเรานะครับผู้ชมแต่มีอีกท่านหนึ่งไม่รอช้านะฮะออกมาแล้วนะหลังจากที่เงียบหายไปพักใหญ่ๆนะครับก็คือคุณศรีสุวรรณจันยาตกใจนึกว่าจะบอกคุณชูวิทย์ คุณศรีสุวรรณจันยานะฮะผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินเข้ายื่นคำร้องต่อกกตครับและนายทะเบียนพรรคการเมืองนะครับนี่ภาพนี้นะฮะพี่ศรีนี่นะครับเพื่อขอให้สืบสวนและไต่สวนเอาผิดพรรคประชาชนโดยคุณศรีสุวรรณมองว่าอาจเข้าข่ายการกระทำนะเป็นปฏิบัติต่อการปกครองและเซาะกร่อนสถาบันครับยืนยันบทบาทองคมนตรีสามารถถวายคำแนะนำรัฐบาลได้ตามปกติและหากพบว่าเป็นการฝ่าฝืนหรือเข้าข่ายความผิดให้เสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาพิพากษายุบพรรคครับคุณศรีสุวรรณจันยามานะฮะในประเด็นนี้คุณผู้ชมครับเอาละผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงต่อไปอันนี้ต้องอาจารย์ศิโรจน์นะฮะและดร.มาริกาวิเคราะห์อย่างถึงพริกถึงขิงเกี่ยวกับเรื่องของแก้ไขรัฐธรรมนูญหน่อยนะครับทางด้านของพรรคภูมิใจไทยบอกเราไม่ได้เตะถ่วงนะครับเราไม่ได้เตะถ่วงเราทำตามเจตจำนงที่มีการลงประชามติก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ไงเรายื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญสภาชุดที่แล้วมีร่างอยู่แล้วครับครม.ถ้าอยากเร็วรับร่างเขาที่สภาชุดที่แล้วโหวตไว้ได้ครับเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์ต่อนะครับสักครู่เดียวครับแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือแชมป์เซียนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาทหาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ
กับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบาง กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟรอไม่นานก็อร่อยพร้อมทานทันที กับไก่ต้มน้ำปลาตราซุปเปอร์เอกผ่านกระบวนการต้มด้วยน้ำปลาเกรดคุณภาพ อร่อย นุ่ม เนื้อฉ่ำมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้าน สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ใครว่าไก่ต้ม กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับดรมาริกาและอาจารย์ศิโรจน์นะครับอาจารย์ศิโรจน์เข้าประเด็นนี้เลยกันนะครับเมื่อวานนี้ครับพรรคภูมิใจไทยเขาบอกเป็นพรรคแรกนะที่เดินทางไปยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญต่อประธานสภาก็คือคุณโสพลสารัมโดยมีคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคพร้อมด้วยสสของพรรคเข้าร่วมนะครับคุณอนุทินบอกว่านี่เป็นการตอกย้ำความตั้งใจจริงไม่ได้เตะทวงใดๆหรือไม่ได้ฟังเสียงประชาชนตามที่ถูกกล่าวหานะครับเดินหน้าตามผลประชามติ 21 ล้านเสียงที่อยากเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญฟังเสียงคุณอนุทินหน่อยครับบรรจุการที่เราได้มายื่นร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของพรรคภูมิใจไทยที่เรามุ่งเน้นในเรื่องของการรับฟังเสียงและความต้องการของพี่น้องประชาชนซึ่งในกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญสืบเนื่องมาจากผลของประชามติที่ได้ให้พี่น้องประชาชนได้ลงคะแนนแล้วก็มีผลมาค่อนข้างเอกฉันท์ว่าพี่น้องประชาชนมีความประสงค์ที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในบางมาตราเพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยจึงตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนความที่เราเป็นพรรคของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับวันนี้ก็ได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นพรรคแรกที่ได้ยื่นร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขสู่กระบวนการพิจารณาของรัฐสภาต่อท่านประธานรัฐสภาในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้รับทราบถึงเจตนารมณ์และความตั้งใจของพรรคภูมิใจไทยด้วยนะครับตามที่มีคนกล่าวหาว่าเราไม่ฟังเสียงประชาชนไม่มีความจริงใจในการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีความเป็นประชาธิปไตยให้เพิ่มมากขึ้นวันนี้เราได้แสดงท่าทีอย่างชัดเจนนะครับว่าไม่ได้เป็นไปตามข้อกล่าวหาใดๆและที่มาที่นี่ก็มาเพราะพี่น้องประชาชนบอกให้มาไม่ใช่มาเพราะว่ามาบิดเบือนในเรื่องข้อกล่าวหาที่มีคนพยายามกล่าวหาว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ตั้งใจหรือไม่มีความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะวันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้ได้เห็นว่าเราก็เป็นพรรคแรกที่มาครับขอบคุณครับอาจารย์ศิโรจน์ครับดรมาริกายืนยันด้วยนะฮะทางด้านของพรรคภูมิใจไทยบอกว่าจะไม่แตะหมวด1และหมวด2แน่นอนก็คือบททั่วไปและหมวดพระมหากษัตริย์เอาอย่างนี้อันนี้คือเขาทำตามเจตนารมณ์แล้วของประชามตินะ21 ล้านเสียงครับเขาไม่ได้เตะถ่วงนะอาจารย์มองก็ดีแล้วนี่ครับคือผมว่าการที่พรรคการเมืองเคารพประชามติประชาชนเป็นเรื่องดีอยู่แล้วอะไรที่พรรคการเมืองทำฟังเสียงประชาชนเป็นเรื่องดีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องคุยนะครับคือถ้าเราเป็นสังคมซึ่งประชาชนจะต้องมาปลื้มเวลาพรรคการเมืองเคารพประชามติเนี่ยผมว่าแปลกแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ประชามติอยากให้มีการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคการเมืองฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีและมันควรจะเป็นค่า default ของประเทศอยู่แล้วไงครับว่าในการเลือกตั้งวันที่8เนี่ยประชาชนแสดงประชามติว่าอยากมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่21 ล้านเสียงโดยที่มันแทบไม่มีการแคมเปญอะไรเลยด้วยมันเอากระดิกมากเพราะฉะนั้นผมว่าอยากจะตั้งคำถามด้วยซ้ำไปว่ามันช้าขนาดนี้มันผิดปกติไหมเราเลือกตั้งตั้งแต่วันที่8ใช่ไหมกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเร็วกว่านี้ได้ไหมนะครับหรืออย่าลืมว่าก่อนหน้านี้สภาชุดที่แล้วนะครับก็มีการพิจารณาร่างแก้ไขมันไปแล้วนะครับซึ่งถ้าคุณอนุทินนะครับในฐานะที่เป็นรัฐบาลเนี่ยเอาร่างซึ่งสภาชุดที่แล้วเนี่ยนะครับพิจารณารับลูกต่อเนี่ยการแก้เดินหน้าต่อได้ทันทีเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้มานั่งเถียงกันประเภทใครเป็นคนทำเป็นคนแรกเพราะว่ากฎหมายทุกฉบับในโลกสิ่งที่คุณอนุทินเสนอเป็นร่างหนึ่งนะครับไม่ใช่เป็นพรรคเดียวที่ทำเรื่องนี้นะครับเป็นร่างหนึ่งเหมือนกับกฎหมายอื่นๆเช่นอาจจะเป็นกฎหมายลาคลอดนะครับกฎหมายอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติธุรกิจนะครับกฎหมาย
การค้าออนไลน์ ซึ่งมันต้องมีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเสนอเป็นพรรคแรกเสมอดังนั้นการเสนอเป็นพรรคแรกสำหรับผมไม่ใช่ประเด็นและประเด็นสำคัญอยู่ที่เนื้อหาสาระนะครับว่าวันนี้เวลาเราพูดถึงการจัดทำประชามติรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีอยู่2ข้อที่มันเป็นจิตวิญญาณที่สำคัญ ข้อที่1คือประชาชนไม่อยากได้รัฐธรรมนูญฉบับ60ต่อไปเขาถึงลงประชามติอยากทำร่างใหม่นะครับ2นะครับการจัดทำประชามติที่จะเคารพเสียงของประชาชนซึ่งอยากเห็นร่างใหม่เนี่ยแปลว่าต้องเร่งทำให้ชัดเร่งทำให้เร็วเพราะว่ายิ่งทำช้าก็แปลว่ารัฐธรรมนูญ60ซึ่งประชาชนไม่อยากได้ผ่านประชามติเนี่ยก็จะถูกต่ออายุไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อ3ที่จำเป็นต้องคุยกันต่อไปก็คือว่าในการจัดทำประชามติรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยหลักการสำคัญนะครับมากกว่าการเสนอร่างก่อนคือว่าเราจะให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนที่เขียนรัฐธรรมนูญได้มากสุดได้แค่ไหนอันนี้ตั้งหากคือหัวใจไม่ใช่อยู่ที่ว่าแข่งกันว่าใครเป็นคนเสนอร่างเป็นคนแรกนะครับผมคิดว่าสังคมไม่ได้มาเถียงกันเหมือนเด็กแข่งกันว่าใครกินไก่ทอดได้ก่อนเพื่อนนะครับแต่สาระสำคัญคือในร่างของแต่ละพรรคนะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณที่ภูมิใจไทยเสนอเป็นพรรคแรกนะครับหลังจากนี้เพื่อไทยพรรคประชาชนเขาก็เตรียมของเขาอยู่แล้วนะครับหรือประชาธิปัตย์เองจะเอายังไงก็ต้องคุยกันแต่ว่าร่างเนี่ยนะครับในที่สุดมันต้องวางอยู่บนหลักการให้ชัดว่าประชาชนเนี่ยจะเป็นคนกำหนดรัฐธรรมนูญของตัวเองได้ไหมเพราะว่าที่ผ่านมาประเทศเราวิธีได้มาซึ่งมันมี3แบบที่1นะครับคือทหารยึดอำนาจแล้วเขียนนะครับอย่างที่เรามีรัฐธรรมนูญ60นะครับทหารยึดอำนาจพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจแล้วก็ตั้งคุณมีชัยขึ้นมาเขียนเราก็เห็นว่ารัฐธรรมนูญซึ่งอ้างว่าปราบโกงกลายเป็นรัฐธรรมนูญที่ทำให้ประเทศเต็มไปด้วยการโกงมากที่สุดกกร.บอกว่ามีการโกงนะครับ2อีกแบบหนึ่งก็คือนักการเมืองเป็นคนเขียนนะครับนั่นคือนักการเมืองเนี่ยตั้งคนมาเขียนรัฐธรรมนูญซึ่งก็มีปัญหาไปอีกแบบเพราะว่าเมื่อนักการเมืองเป็นคนเขียนนักการเมืองก็เขียนเอื้อประโยชน์นักการเมืองแล้วแบบที่3นะครับซึ่งประเทศเราเคยใช้ในปี40เต็มแล้วก็ใช้ในปี50ครึ่งหนึ่งก็คือว่าให้ประชาชนเนี่ยไปเลือกตั้งคนมาเขียนรัฐธรรมนูญผมคิดว่าณวันนี้สิ่งที่ประชาชนอยากเห็นคือรัฐธรรมนูญไม่ใช่เขียนโดยทหารไม่ใช่เขียนโดยนักการเมืองแต่ต้องให้ประชาชนเป็นคนเลือกคนไปเขียนซึ่งสูตรภูมิใจไทยเนี่ยไม่ใช่สูตรภูมิใจไทยคือให้นักการเมืองไปเลือกคนมาเขียนเพราะฉะนั้นสาระสำคัญไม่ใช่อยู่ที่การคุยว่าเราเสนอร่างเป็นคนแรกแต่สาระสำคัญคือขณะที่สังคมอยากให้ประชาชนเป็นคนเลือกคนไปเขียนรัฐธรรมนูญนี่กลับกลายเป็นว่าให้นักการเมืองเลือกให้นักการเมืองและสวย้ำว่าและสวสีน้ำเงินเป็นคนเลือกคนเขียนรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่คนเขียนคือคนที่คุณศักดิ์สยามเลือกคุณธรรมนัสเลือกนะครับคุณเท้งเลือกนะครับคุณพิพัฒน์เลือกนะครับคุณสุชาติชมกลิ่นเลือกเขาเป็นตัวแทนของประชาชนไงเพราะเขาถูกเลือกแต่เราไม่ได้เลือกเขาให้เขาไปเขียนกติกาประเทศเราเลือกเขาไปเอากฎหมายเดี๋ยวผมขอฟังดร.มาริกาเพิ่มเติมก่อนที่เราจะขยายเพิ่มเติมประเด็นนี้ดร.มาริกามองไงฮะจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันคิดว่าหัวข้อของรายการเนี่ยรวบตึงอำนาจแผ่บารมี plus เนี่ยอันนี้ชัดที่สุดแล้วค่ะอย่างนี้เลยแผ่บารมี plus ชัดมากกรณีนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นร่างของผู้ใดแน่นอนว่าบุคคลผู้ซึ่งมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ในมือแล้วมีกำลังที่มากกว่าย่อมเสนอร่างของตนเองเพื่อที่จะเอาบรรจุในนั้นอยู่แล้วแต่กลไกสำคัญที่สุดที่ทุกฝ่ายก็ไม่ต้องเถียงกันนั่นก็คือว่าประชามติจากประชาชนเพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่และขณะเดียวกันกลไกของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมี process ของมันและมีไทม์ไลน์ต่างๆทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นร่างใดก็ตามแต่แม้จะเป็นร่างนี้ที่บรรจุไปสิ่งที่สำคัญที่สุดคือขั้นตอนกรรมาธิการเพราะตอนกรรมาธิการเนี่ยมันจะมีทั้งสสฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและทุกฝ่ายที่จะถูกร่วมอยู่ในนั้นคุณจะไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธได้เลยหรือจะมาเถียงกันได้เลยเพราะทุกคนจะถูกดีเฟนต์ในนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นร่างนี้หรือถ้าเกิดว่าบรรดาพวกที่เป็นฝ่ายค้านมีร่างของตนเองที่ค้างไว้อยู่ในสภาคุณก็ไปดึงร่างนั้นนะคะหรือไม่ดึงทั้งล่างก็ต้องดึงในส่วนที่ตัวเองมีอเจนดาเอาเข้าไปในขั้นตอนของกรรมาธิการแล้วหลังจากนั้นในช่วงกรรมาธิการก็จะเป็นช่วงของถกเถียงถามจนกระทั่งได้รูปแบบที่ชัดเจนตกผลึกออกมาแล้วก็จะต้องเอาไปโหวตนะคะในสมาชิกสภาแล้วก็รัฐสภาจึงจะเป็นกลไกสุดท้ายและหลังจากนั้นปุ๊บพอได้ร่างฉบับนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลไกนั้นเมื่อสแตมป์ผ่านทางสภานะคะถือว่าเป็นสภานิติบัญญัติแล้วเนี่ยจึงจะเป็นการเอาร่างพวกนี้เนี่ยเข้าสู่กลไกอื่นซึ่งรองรับอยู่ไม่ว่าจะเป็นเอาไปให้ประชาชนทำประชามติอีกรอบหนึ่งว่าคุณเห็นด้วยกับร่างที่ออกมานี้ไหมซึ่งทั้งหมดนั้นก็ต้องผ่านหูผ่านตาประชาชนอยู่ดีดังนั้นดิฉันคิดว่ากลไกนี้มันเป็นกลไกที่ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่และทำงานการชิงไหวชิงพลิบทางด้านการเมืองดิฉันว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆก่อนหน้านี้
ฝ่ายค้านชุดปัจจุบันที่เอาร่างไปรีบเสนอไว้ เขาก็ชิงไหวชิงพลิบก่อนการยุบสภาเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันพอรัฐบาลชุดนี้ร่างได้ร่างเสร็จ ปรากฏชิงไหวชิงพลิบในการที่จะบอกว่าฉันน่ะทำเสร็จก่อนเว้ยเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบปกติดิฉันไม่สงสัยตรงนี้ดิฉันเนี่ยจับตามองตรงขั้นตอนกรรมาธิการมากกว่าว่าหมวด 1 หมวด 2 จะถูกใครดึงมาไหมแล้วก็ประเด็นความขัดแย้งทางสังคมอ่ะจะมีใครหยิบขึ้นมาหรือเปล่าแล้วมันจะล่าช้าตรงขั้นตอนกรรมาธิการนั่นแหละตรงนั้นมากกว่าที่คุณดร.มาริกามองว่าน่าจะเป็นไฮไลท์สาระสำคัญของตรงนี้นะครับอย่างนี้นะฮะยื่นเรื่องที่สภาก็เรื่องหนึ่งละครับ แต่จริง ๆ เรื่องนอกสภาเนี่ยฮะเขาบอกว่าแซ่บกว่าเยอะเลยนะครับอย่างนี้ครับ แซ่บ คุณผู้ชมหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติประภา นะครับซึ่งเป็นอดีตสสพิษณุโลกพรรคก้าวไกลและท่านเป็นอดีตรองประธานสภานะครับโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับไปดูหน่อยฮะเขียนอย่างนี้ครับผมดูข้อเสนอร่างรัฐธรรมนูญของรัฐบาลแล้วอยากบอกว่าไม่ต้องเสียเวลาแต่งตั้งเนวินและครอบครัวมาเขียนเลยก็ได้ครับโอ้โหแรงฮะปรากฏว่ามีชาวเน็ตสวนกลับในโพสต์ของหมออ๋องเลยนะครับแล้วเขียนว่าไงครับเขียนบอกว่าร่างพรรคประชาชนผมคิดเหมือนกันว่าให้ธนาธรเขียนมาเองกันเลยก็ได้ปั๊บเขาก็ตอบกลับมาหมออ๋องตอบกลับด้วยนะครับเคยอ่านยังนะครับเอาละครับคุณผู้ชมเดือดฮะงานนี้พรรคภูมิใจไทยก็ไม่ยอมเงียบนะครับฝั่งของคุณพาราดอนปริศนานันทกุลก็คือคุณแบทรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเจอนักข่าวจี้ถามเรื่องโพสต์ของหมออ๋องนี่แหละครับแกก็ยิ้มหวานกลางสายฝนถามนักข่าวแบบนิ่มๆแต่เจ็บจี๊ดนะฮะถามว่าอะไรพักสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์ต่อเพิ่มเติมในประเด็นนี้ครับสักครู่เดียวครับหล่อให้ยายอีกแล้ว ครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผม ถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอ้วยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจน้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อยแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่งพี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นาและลำดับต่อไปขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับน้องฝันดีจะทำอะไรน่ะเธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอว้าวถึงจะร้องเพลงไม่ได้แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับเพื่อนๆของเธอด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครองและที่สำคัญที่สุดเธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วยเมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จเราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะอย่ายอมแพ้นะครับจำไว้นะคะเด็กๆทุกปัญหามีทางออกเสมอขอแค่เราไม่ยอมแพ้ดูนิทานสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงยังอยู่กับอาจารย์ศิโรจน์นะครับแล้วก็ดร.มาริกานะครับอันนี้มาต่อกันประเด็นที่นักข่าวไปถามคุณแบทพาราดอนปริศนานันทกุลนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกับกรณีที่หมออ๋องโพสต์ทวนกันสั้นๆนะครับที่หมออ๋องบอกว่าดูข้อเสนอร่างรัฐธรรมนูญของรัฐบาลแล้วบอกว่าอย่าเสียเวลาเลยแต่งตั้งเนวินและครอบครัวมาเขียนเองเลยก็ได้นะครับคุณผู้ชมพอไปถามประเด็นนี้กับคุณแบทนะฮะคุณแบทเดินผ่ากลางสายฝนมานะครับแล้วก็พอนักข่าวถามอย่างนี้คุณแบทเขาถามกลับนักข่าวแบบเจ็บๆจี๊ดๆหน้านิ่งๆยิ้มๆถามว่าหมออ๋องเป็นใครอะครับไอ้จ๊ะมาแบบนี้เสร็จปุ๊บนักข่าวบอกอ๋อหมออ๋องก็อดีตรองประธานสภาคนที่1ไงครับ
แกก็ร้องอ๋อครับครับ อีกนิดนึงคิดในใจ คิดในใจว่า หมออ๋องไปดวดไปดวดไอ้กระป๋องเบียร์อย่างที่ถนัดดีกว่าไหม อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ คนคิดในใจไง อ๋อ คนคิดในใจ เอาพูดตรงๆ คือการที่หมออ๋องจะฟาดขนาดนั้น อ่าฮะ แล้วรัฐมนตรีแบตจะฟาดกลับมาประมาณนั้น ดิฉันว่า ถ้าเกิดจะเอาโมเดลนี้นะ2 คนเนี่ยใส่นวมแล้วก็ขึ้นชกกันเลยดีกว่า อย่างนั้นเลยเหรอฮะ ใช่ อันนี้เผื่อคนดูบางท่านอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมหมออ๋องถึงโพสต์อย่างนั้นอ่ะให้คุณเนวินกับครอบครัว เขา ไปขี เข้าย ใจ องนั้น ว่าโมเดลเขายังไม่ทันอ่านเลย อ่า ว่าร่างเนี้ยนะมันเขียนว่าอย่างไรและเป็นแบบไหน อ่าฮะ แต่โอเคเขาเข้าใจว่าเป็นร่างที่ไม่ตรงสเปคกับที่พวกตัวเองเคยร่าง แล้วมันขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ แล้วมันขัดใจประชาชนหรือไม่ แล้วร่างนั้นเนี่ยซุกไว้ในสภาแล้วไง อ่าฮะ มันไม่ใช่ร่างของตนเองไง อ่าฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยนะอยากจะฟาดนะคะอยากจะอะไรต่างๆดิฉันคิดว่ามันหมดเวลาหมออ๋องไปแล้ว โอ้ นะคะและขณะเดียวกันเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่กลไกสภา ฮะ แล้วก็กลไกสภาก็คือตัวเองอ่ะก็มีตัวแทนเนี่ยซึ่งไม่ใช่คุณเนี่ยอยู่ในนั้นอยู่แล้ว แล้วก็มีกลไกของพรรคการเมืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค้านหรือรัฐบาล เดี๋ยวอยู่ในกรรมาธิการอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องสร้างดราม่าเลยค่ะแล้วประชาชนเนี่ยมันจะได้ลดลาวาศอกกับการที่ว่าจงไปใส่ใจต่อร่างนั้นๆ เพื่อที่จะทำให้มันเป็นกฎหมายปกครองประเทศที่ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดจะได้ไม่ต้องมานั่งแก้กันอีกอ่ะ อาจารย์ศิโรจน์มองไงครับประเด็นนี้ ประเด็นหมออ๋องหรือว่าประเด็น ประเด็นทั้งหมออ๋องทั้งคุณแบทนี่แหละครับ ก็ประเด็นหมออ๋องกับคุณแบทผมว่าก็เขาก็เป็นนักการเมืองรุ่นเดียวกันใช่ไหมครับต่างคนต่างก็มีสถานะเป็นรองประธานสภาทั้งคู่ ครับ นะครับในฐานะที่ผมรู้จักทั้งคู่เป็นอย่างดีเนี่ยนะครับ ครับ ผมก็คิดว่าก็หอมปากหอมคอ อ่า นะครับแต่ว่าในฐานะที่ผมก็รู้จักคุณแบทเนี่ยผมก็เตือนคุณแบทนิดนึงแล้วกันว่าประเด็นที่หมออ๋องพูดนะครับเรื่องของการที่ร่างแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับให้คุณเนวินยกร่างหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นกังวลประเด็นที่ผมกังวลนะครับว่าประเด็นมันอ่อนไหวจริงนะครับเพราะว่าเนื้อหาสาระนะครับอย่างที่คุณติงบอกว่าหมออ๋องไม่ได้อ่านเนี่ยผมคิดว่าเขาคงอ่านมาแหละแล้วทุกคนที่อ่านผมว่าก็เห็นประเด็นคล้ายๆกันว่าในการที่เราจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสูตรภูมิใจไทยซึ่งต้องย้ำว่าสูตรภูมิใจไทยเนี่ยเป็นสูตรซึ่งประชาชนไม่มีส่วนเลือกคนไปร่างรัฐธรรมนูญผมว่าสูตรนี้มีปัญหาจริงนะครับแล้วก็ในสูตรของภูมิใจไทยเนี่ยคนที่จะเลือกคนไปร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยคือสสบวกสวสสย้ำนะครับสสบวกสวโอเคบางคนอาจจะบอกว่าสสเป็นตัวแทนประชาชนได้ไม่เป็นไร แต่ต่อให้คุณอ้างอย่างนั้นเนี่ยแล้วสวตัวแทนใครสวไม่ใช่ตัวแทนประชาชนแน่นอนเพราะฉะนั้นการที่ แต่ คุณ สเป็นส่วนน้อยนะสวส่วนใหญ่ 200 สัดส่วนหมายถึงว่าสัดส่วนของสสรที่ ใช่ จะถูก แต่ถ้าเอา ถูกไหมสสร แต่ถ้าเอาสวบวกกับภูมิใจไทยมันก็อีกฉากหนึ่งแล้ว ถ้าคุณไม่บวกประเด็นก็คือว่าต่อให้คุณไม่บวกเนี่ยเราจะมีคน200คนที่ไม่ใช่เป็นตัวแทนใครเลย ในประเทศนี้เป็นคนเลือกคนไปเขียนรัฐธรรมนูญควรหรือเปล่าถ้าถามผมไม่เห็นด้วย ผมเชื่อว่าประชาชนควรจะได้เลือกนะครับคนไปเขียนนะครับด้วยวิธีต่างๆแต่สุดท้ายมันยังไม่ได้จบว่าจะเป็นร่างของภูมิใจไทย ใช่เพราะฉะนั้น ถูก อั ต้ น งไหม นั้นมันคือสิ่งที่หมออ๋องตั้งคำถามกับร่างภูมิใจไทยมันเมื่อเขาตั้งคำถามกับร่างภูมิใจไทยมันก็มีสิทธิ์จะถามได้ เพราะว่าในสูตรนี้เนี่ยนะครับถ้าเรายอมรับความจริงว่าสวสีน้ำเงิน สนิทกับพรรคภูมิใจไทยนะครับซึ่งผมว่าคงไม่มีใครไม่ยอมรับแล้วนะครับกับพรรคสีน้ำเงินเองบวกกันเนี่ยมันก็เยอะจริง ๆ ในการเลือกว่าใครจะเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญคือประเด็นสำคัญณเวลานี้คือสูตรของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยสสและสวเป็นคนเลือกคนไปเขียนดังนั้นถ้ามีพรรคการเมืองบางพรรคจับมือกับสวคุณก็เป็นคนกำหนดว่าใครคือคนเขียนรัฐธรรมนูญถ้าอย่างนี้ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมฮะถ้าถามอาจารย์ศิโรจน์กลับมาเดี๋ยวผมจะถามดรมาริกานะครับถ้าเราตัดสมมติเป็นแค่สสอย่างเดียวเนี่ยอันนี้รับได้ไหมฮะถ้าเป็นแค่สสอย่างเดียวก็คือสสยังคือเป็นตัวแทนประชาชนเพราะประชาชนเลือกเข้าไปปฏิบัติหน้าที่แทน อย่างนี้ถือว่ายังยึดโยงกับประชาชน ผมก็จะคิดถึงห่วงใจเพราะว่าเวลาเราเลือกสสนะครับเราไม่ได้เลือกสสไปจัดทำรัฐธรรมนูญและสสมีผลประโยชน์ทับซ้อนผมคิดว่าถ้าเกิดถามผมเนี่ยวิธีเลือกคนเขียนที่ผมเห็นด้วยมากที่สุดคือให้ประชาชนเป็นคนเลือกและให้ประชาชนเป็นคนเลือกตรงเลยว่า ใช่ เลือก ใช่ซึ่งบังเอิญศาลบอกไม่ให้เลือกตรงฉะนั้นพอไม่ให้เลือกตรงเนี่ยก็เลยมีคนเสนอว่าเอาอย่างนี้ไหมเราทำแบบอย่างอเมริกาใช่ไหมอเมริกาเนี่ยบางคนเข้าใจว่าคนอเมริกาเลือกประธานาธิบดีโดยตรงแต่ไม่ใช่นะครับคนอเมริกาเนี่ยไปเลือกคณะผู้เลือกประธานาธิบดีนะครับดังนั้นนักวิชาการนะครับที่เรียนรัฐธรรมนูญจำนวนหนึ่งก็เสนออย่างนี้ว่าอย่างนั้นเราให้ประชาชนเลือกคณะผู้เลือกคนที่จะไปเขียนรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่งโอเคดรมาริกามองประเด็นนี้ยังไงครับประเด็นเดียวกันเลยครับว่าตกลงการที่เป็นร่างของภูมิใจไทยนะครับว่าให้สสกับสวเป็นคนเลือกสสรขึ้นมาอันนี้ยังยึดโยงกับประชาชน
ได้มากน้อยแค่ไหน คือจริง ๆ แล้วเนี่ยรูปแบบเนี่ยพอเราผ่านกระบวนการที่ประชาชนเนี่ยประชามติไปแล้วอ่ะดิฉันคิดว่ากลไกหลังจากนั้นมันเป็นในเรื่องของยุทธศาสตร์และยุทธการและวิธีการที่มันจะกระชับและเร็วและจัดการได้ดีที่สุดตามกลไกของทางรัฐสภานะคะคือถ้าเกิดเราเนี่ยมีขั้นตอนที่ซ้ำซ้อนน่ะมันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีอีกนะและขณะเดียวกันจะทันรัฐสภาในสมัยนี้หรือไม่ด้วยนะและขณะเดียวกันมันก็จะทำให้เกิดปัญหาวิพากษ์วิจารณ์วิจัยแล้วปัญหานอกสภามันจะเกิดขึ้นนะนึกออกใช่ไหมดังนั้นดิฉันคิดว่ากลไกที่มีกรรมาธิการกลไกกรรมาธิการร่วม กลไกพวกนี้เนี่ยถามว่าลำพังบรรดาเนี่ย1 สมอง 2 มือนะคะของบรรดาสสที่มีอยู่ตรงนั้นและอยู่ในกรรมาธิการเนี่ยคือคุณทำงานกันไม่ได้ไง โอเค เพราะฉะนั้นกรรมาธิการนี่แหละสำคัญ และเป็นตัวแทนประชาชนอยู่ โอเค แล้ว สแกน QR Code หน้าจอไปที่ออนไลน์ของเราเทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียงนะครับ คุณผู้ชมไปต่อกันในออนไลน์เพราะเวลาทีวีของจบลงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อนะฮะ ยังมีการตั้งคณะกรรมการประสานงานเพื่อการต่อต้านการทุจริตฮะ อันนี้คือท่านนายกออกมาตั้งนะหลังจากที่ท่านบอกนะว่าไอ้ผลสำรวจของกกรเนี่ยที่บอกว่าหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยรับสินบนเนี่ยระวังนะคุณมาเปิดเผยคุณมีโอกาสโดนรัฐฟ้องกลับนะครับอันนี้แก้เกลียวหรือเปล่าไปต่อกันในออนไลน์สำหรับทีวีขอบคุณทั้งสองท่านครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เจอกันในออนไลน์สวัสดีครับเลือกสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น เลือกสิ่งที่ ราย ใช่ การกันต่อไป คุณจะไปเข้าห้องน้ำอีกแล้วเหรอครับ ผมจะไปเข้าห้องน้ำ ทุกครั้งเลยนะครับ ทุกครั้ง แน่นอน ต้องเข้าห้องน้ำตลอดเลยนะครับ ผมตื่นเต้นฮะผมตื่นเต้นอยู่กับพวกคุณเนี่ยไม่รู้จะลุกขึ้นมาตบตีกันเมื่อไหร่นะ พิธีกรหนีแล้วเฮ้ยอันนี้ก็ติ่งเตรียมตู้ขายของ ดูคอมเมนต์แล้วเตรียมขายของ ใช่ เตรียมขายของตลอดเวลา นี่ก็รู้สึกแย่เหมือนกันเนี่ยว่าเดี๋ยวต้องไปพอช่วงเดือนกว่าเนี่ย แต่ถ้าไป รายได้จะหาย ไปสมัครผู้ว่าเนี่ยขายของไม่ได้ ขาย นะ ไม่ได้แล้วค่ะ หนึ่งขายไม่ได้ แต่พอดีเราให้คนอื่นมาขายไง โอเค อาจารย์ว่างก็บอกด้วยเฮ้ย อยากได้รายได้สักวันละ 30,000บอกนะแล้วอาจารย์มันนั่งนะแล้วฉันก็เอากล้องฉันนั่งนี่ก็พูดเรื่องนั้นนี่ไปเดี๋ยวทีมงานจัดการให้หมด ไม่หรือไงตอนสมัครผู้ว่า ปักตะกร้าไป ตอนหาเสียงก็ขายด้วยเลย ฮะ ตอนหาเสียงก็ขายด้วยเลย บอกว่าถึงไม่เรื่องมาริกาใช้สินค้ามาริกาก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรขายไม่ได้มันจะขายไม่ได้ แต่ว่าเรามีพี่ม้ามีอะไรเราก็ให้คนอื่นมานั่งขายแท็กเกอร์แต่ว่าบังเอิญว่าช่องเราอ่ะมันจะมีคนดูอยู่ประจำแล้วมันจะมีโปรโมชั่นเข้าออกประจำเราก็จะหาครีเอเตอร์มานั่งแทนแล้วเขาบริษัทเขาก็จัดการไปเพียงแต่เสียดายบางทีออเดอร์มันออกจากเราเยอะคืนก่อน 200,000นะคืนเดียวอ่ะ150,000คืนละ100,000อ่ะค่ะบดีค่ะบดี คืนละ100,000แต่ว่ายังไม่ได้รับต้นทุนนะ แต่ค่า GP เนี่ยเรื่องใหญ่เพราะคนขายของออนไลน์บนเยอะ ใช่ มันไม่เหลืออะไร ใช่ แล้วจริง ๆ มันต้องเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องหาทางแก้ จริงแล้ว แล้วรัฐบาลไม่พูดอะไรเลย ไม่พูดอะไรแล้วก็มีความรู้หรือไม่ยังไม่ทราบเลย ใช่ คือแล้วก็พอไม่พูดไม่ขยับเนี่ยมันทำให้พวกข้าราชการกรมกองมีหน้าที่เขาไม่ทำไง ใช่ เพราะมันเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยกว่าภารกิจที่เขาทำหลักอะ ถามพิธีกรก็ได้เนี่ยขายของเนี่ยเจอค่า GP ฟันไปเท่าไหร่ โอ้โห แล้วมันเป็นปัญหาประเทศไปแล้วนะเพราะว่ามันทำให้ธุรกิจไทยเนี่ยมันขายแต่มันไม่ได้เงิน ใช่ครับมันทำให้ฟันเฟืองนี้หายไป แล้วเงิน อะ มันขายของปุ๊บมันออกนอกประเทศนั้นคือแล้วในสุดรัฐบาลแต่ละชุดเนี่ยนะที่ชอบกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการเอาเงินให้ประชาชนเนี่ยนะแม่งกระตุ้นยังไงก็ไม่ฟื้นเพราะว่ากระตุ้นปุ๊บ GP ซื้อของปุ๊บ GP จีนไปหมดเลย GP มันไปหมด ใช่ แล้วจีนน่ะตอนเนี้ยทุ่มตลาดเรามากๆเลย คือไม่แก้ไม่ได้ถ้าอย่างเงี้ยคือคุณจะเป็นรัฐบาลกี่รัฐบาลก็ตามคุณจะกระตุ้นเท่าไหร่ก็ตาม คนซื้อของออนไลน์เงิน จ ออก ริงๆ จี เนี่ย น พี่ดินต้องจุดประเด็นนี้นะ เอาเลยไหม เอาข้าราชการ เอาเลยไหมจุดเลยไหม เอาเลย จุดเลยไหม5 4 3 2 กลับมาในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับถกไม่เถียงครับยังอยู่กับ2ท่านนะครับดรมาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขนะฮะเขาบอกเขาเป็นนักวิเคราะห์การเมืองและอินฟลูเอนเซอร์นะฮะและว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมนะฮะ ใช่ค่ะ ว่าที่นะเอาจริงเขาบอกเขาเอาจริงไงเดี๋ยวมาคุยกัน ใช่เอาจริงป้าย นะครับ เสร็จแล้วด้วย นั่น พร้อมแล้วด้วย โปรโมทป้ายอยู่นั่นแหละ แล้วเขาจะให้ติดตรงไหนเนี่ย นั่นนะเดี๋ยวว่ากันนักวิชาการอิสระอีกท่านหนึ่งนะครับอาจารย์ศิโรจน์ ค้ามไพบูลย์นะครับคุณผู้ชม
คอมเมนต์กันเข้ามาอย่างต่อเนื่องได้นะครับ พูด ครับ ถึงเรื่องของเมื่อกี้นี้ผมไม่แน่ใจคุณผู้ชมได้ยินหรือเปล่านะเรื่องของการ ค้า เสีย ขายออนไล GP น์ใช่ใช่ อย่างนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงหลังๆเนี่ยค่า GP มันสูงขึ้นเยอะมากเลยเนาะ สูงโดยที่ไม่ปรึกษาใครและ 20 กว่า%แล้วตอนเนี้ย สูงไม่ปรึกษาใครสูงตามใจแพลตฟอร์ม แล้วก็สูงตามใจ TikTok แล้วทีนี้ SME ทั้งประเทศเนี่ยมันมีเยอะมากนะ SME ประมาณ 300,000 กว่ารายนะ และทุกรายเนี่ยเข้าแพลตฟอร์มหมดนะ และบนออนไลน์โดยเฉพาะทาง TikTok อ่ะการค้าขายแพลตฟอร์มเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า 100,000 แบรนด์นะ เพราะฉะนั้นทุกคนอยู่ในแพลตฟอร์มนะเธอรู้ไหมว่าจีนน่ะกับสิงคโปร์จีนเนี่ยนะได้เงินเนี่ยประมาณเนี่ยทุกออเดอร์ 25% จากแม่ค้าออนไลน์ประเทศไทยอ่ะแพลตฟอร์มใหญ่มากอ่ะออกนอกประเทศหมดเลยนะ ใช่แล้วปัญหานี้ไม่ใช่ป้องกันไม่ได้นะอย่างการค้าแพลตฟอร์มเนี่ยมันเกิดทั่วโลกในเคสยุโรปเนี่ยเขามีกฎหมายเข้าไปที่รัฐจะเข้าไปกำกับไงว่ารายได้ที่แพลตฟอร์มเนี่ยมันจะเท่าไหร่แต่บ้านเราไม่มีแล้วมันเป็นทุกเรื่องไม่ใช่แค่ขายของออนไลน์แม้กระทั่งสื่อเองก็เหมือนกันเราทำคอนเทนต์เนี่ยแพลตฟอร์มก็ได้ตังค์ไปได้หมด ได้ไปจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นแอปสีฟ้าแอปสีแดงแอปสีดำอย่างเงี้ยตามเพราะฉะนั้นไอ้การที่ธุรกิจแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นธุรกิจที่มันคุมประเทศโดยพฤตินัยแล้วรัฐบาลไม่จัดการเนี่ยมันเป็นเรื่องเลี่ยงได้แต่คุณต้องมีรัฐบาลที่มีเจตจำนงทางการเมืองไงซึ่งตอนนี้เขาไม่ทำไงแล้วมันทำให้เวลาประเทศเรามันมีความฝืดเคืองทางเศรษฐกิจเนี่ยนะรัฐบาลจะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงก็ตามเนี่ยมันกระตุ้นไม่ได้หรอกเหมือนยังอุ้งอิงแจกไอ้คนละหมื่นนะใช่ไหมแจกไป200,000 ล้าน มันเป็น ไม่ได้เลย ไปงัดไม่ ใช่ สู้ เพราะว่าพอคุณแจกเงินปุ๊บประชาชนไปซื้อของออนไลน์ปั๊บซื้อของปุ๊บเงิน 25% ที่กระตุ้นเนี่ยออกไปยังจีนเลย อย่างนั้นผมมีโซลูชันให้ ครับ ผมมีโซลูชันให้ ครับ โครงการดีๆครับมาช่วยผู้ประกอบการ SME ถ้าท่านไม่อยากจะโดน GP ท่านรีบสมัครตอนนี้เลยนะค ครั รับ ไทยช่วยไทยครับ นี่คือโครงการดีๆของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart ครับไทยช่วยไทยเปิดโอกาสให้กับร้านค้าไทยได้ยกระดับสู่แพลตฟอร์มที่ดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบนี่ฮะสแกน QR Code หน้าจอ ผมบอกงี้นะครับรับสมัครผู้ประกอบการนะฮะทั้งหมด 2,000 เจ้า 2,000 ราย คูปองสนับสนุนสูงสุด 25,000 บาท รับไปเลยนะครับ คูปองส่วนลดค่าจัดส่ง 5,000 บาทฮะโปรโมทผ่านไลฟ์คอมเมอร์สร่วมกับ KOL ตรงนี้มีอีกนะฮะ GP 0% ตลอดโครงการครับ 0% ครับ และยังมีการรองรับระบบ e-tax ด้วยนะครับ นี่ฮะสิทธิประโยชน์รวมมูลค่าสูงกว่า 30,000 บาท ผู้ประกอบการท่านไหนมีของดีสินค้าเด็ด อยากเพิ่มยอดขายขยายฐานลูกค้า ในแพลตฟอร์มของคนไทยไทยเป็นเจ้าของนะครับ สมัครเข้ามานะฮะโครงการนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 พฤษภาคมมือดร.นริกาสแกนไปแล้วถ่ายรูปไปแล้ว Thailand Postmart ไทยช่วยไทย .net ครับ นี่คือเว็บไซต์หรือสแกน QR Code หน้าจอสมัครด่วนนะฮะสิทธิ์มีจำนวนจำกัด นี่คือการขยายธุรกิจสู่โลกออนไลน์ โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart อันนี้ของดี อันนี้คือการที่รัฐไทยเนี่ยเปิดแพลตฟอร์มเอง อธิบดี แล้ว พ สู้ ง กับ ษ์อ่ะ แพลตฟอร์มต่างชาติ อธิบดีพุนพงษ์ทำเรื่องนี้อ่ะมาตั้งแต่สมัยเป็นรองทิบดีแล้วก็จนเปลี่ยนกรมจนกระทั่งกลับมาใหม่ ทีนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้ Thailand Postmart ไอ้ตรงเนี้ยนะมันมาก่อน TikTok นะแต่ทีนี้มันไม่ดังสักทีเนี่ยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราจะทำยังไงเนี่ยจูงใจเนี่ยให้คนเข้าไปใช้อ่ะแล้วคนเนี่ยอยู่ในทราฟฟิกนี้เนี่ย คือโจทย์ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเราจะพัฒนาแพลตฟอร์มไทยให้สู่กับแพลตฟอร์มต่างชาติได้ยังไง ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วผมคิดว่าหลายประเทศไม่ได้ใช้สูตรนี้นะหลายประเทศใช้วิธีการเข้าไปคุมแพลตฟอร์มต่างชาติไม่ให้เอาเปรียบ ซึ่งสูตรนี้ในโลกเนี่ยประสบความสำเร็จมากกว่า แต่ของเราเนี่ยรัฐไม่กล้าเข้าไปคุมแพลตฟอร์มต่างชาติ มันจะทำคู่ขนานได้ไหม จุดพลาดนิดนึงอะคือกระทรวงการคลังกับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยตอนนี้รัฐมนตรีเนี่ยยุทธศาสตร์ทำอย่างอื่นอยู่อะแต่ทีนี้ท่านสองคนรู้ตัวไหมเนี่ยกับการที่ผู้บริหาร TikTok ไปถ่ายรูปเซลฟี่อยู่ข้างรัฐมนตรีอะทุกรอบเวลาไปต่างประเทศนะฉันเห็นอยู่อะแต่ตรงนั้นเนี่ยนอกเหนือจากตรงนั้นแล้วเนี่ยท่านรู้ไหมว่าจริงๆแล้วมีกรมการค้าต่างระหว่างประเทศเนี่ยกรมการค้าต่างประเทศเนี่ยเขาจะต้องคุมกฎกติกาเรื่องเกี่ยวกับการกำหนดการเขาเรียกว่าควบคุมการทุ่มตลาดของสินค้าที่โผล่มาในแพลตฟอร์มซึ่งสินค้าทุ่มตลาดจากต่างประเทศอ่ะไม่ว่าจากจีนจากอะไรส่วนใหญ่จากจีนอ่ะแล้วทีนี้คุณจะสังเกตว่าตอนนี้บรรดาพวกกองปราบเรื่องต่างๆเวลาได้รับเบาะแสก็ต้องไปทลายตรงนั้นตรงนี้ของปลอมของต่างๆและรวมทั้งของทุ่มตลาดคือไม่ได้ผ่านกลไกศุลกากรภาษีต่าง ผมว่า ๆมันเยอะมากอ่ะ มันสองเรื่องนะครับเรื่องทุ่มตลาดเป็นปัญหาไหมเป็นแน่นอน เพราะว่าสินค้าจีนเนี่ยเข้ามาผู้ผลิตไทยพัง แต่ผมว่าการที่คนไทยผู้ประกอบการไทยลำบากนะวันนี้นะครับไม่ได้เกิดจากการทุ่มตลาดเป็นเรื่องหลัก แต่จะเกิดจากการที่ผู้ประกอบการไทย SME ไทยเนี่ยต้องจ่ายค่า GP แพง ซึ่งการจ่ายค่า GP แพงเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องไปคุมนะครับหรืออีกวิธีที่รัฐบาลจะต้องคุมคือตอนนี้นะครับสิ่งที่แพลตฟอร์มทำแล้วทำให้ผู้ประกอบการตายคือการทำเรื่องคูป
คูปองในค่าผู้ประกอบการ ส่วนลดอะไรพวกนี้ ทำลายระบบตลาดเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการเข้าไปควบคุมคูปองหรือว่าห้ามไม่ให้มีคูปองเนี่ยหลายประเทศเขาทำกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำด้วยเรื่องพวกนี้เช่นคุณเข้าไปคุมเรื่องคูปองนะครับกำหนดเพดานว่าคูปองมันจะไม่ได้เกินต้องไม่เกินจนเกินราคาตลาดจริงเนี่ยมันแก้ปัญหาได้นะคุณไม่จำเป็นต้องเปิดแพลตฟอร์มก็ได้การเปิดแพลตฟอร์มดีแต่มีความเสี่ยงว่าคุณจะสู้กับเจ้าตลาดได้ไหมเพราะว่า2เจ้าคือเจ้าตลาดนึกออกไหมแล้วรัฐไทยในเวลาทำรัฐที่ไหนก็ตามเวลาทำธุรกิจแข่งกับเอกชนมันไม่เคยชนะทำคู่ขนาน อ่า ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ศิโรจน์ที่อาจารย์ศิโรจน์พูดและเห็นด้วยกับดร.มาริกานะครับเราก็ทำคู่ขนานกันไป ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องสนับสนุนแพลตฟอร์มของไทยเอาแหละอย่างที่อาจารย์ศิโรจน์พูดไม่มีผิดเลยก็คือว่าบางทีเราสู้ต่างชาติสู้แพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่มัน ค่าแพลต เหนื่อย ฟอร์ม แต่ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องทำถูกต้องไหม ค่าแพลตฟอร์มสำคัญเพราะว่าผู้ค้าหรือ SME เนี่ยเขาอยู่บนกลไกเนี่ยเขาจะต้องเป็นเบี้ยล่างและลูกไล่อยู่ตลอด ดังนั้นรัฐเนี่ยจะต้องเข้าไปควบคุมกลไกนี้ คือควบคุมการขึ้นค่า GP เนี่ย ครับ คือจาก 8% ล่อให้เข้าเนี่ยจากนั้นปุ๊บขึ้นไปเป็น 17 จากนั้น 21 แล้วตอนนี้ ตอนนี้20กว่าแล้วตอนเนี้ย 25 ทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลย เหนื่อย เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า 25 เนี่ยสมมุติว่าคุณต้นทุนประมาณ 30 เนี่ยปาเข้าไปเท่าไหร่แล้ว30 บวกเท่าไหร่ 25 บวก 25 แล้วมีภาษีแวดอีกต่อเดือน แล้วก็มีกลไกมีลูกน้องมีของส่งต่างๆ เขาเหลือกำไรประมาณ 10% 5% 3%แล้วก็ บางเจ้าขาดทุนอะ บางเจ้าก็ขาดทุนไปเลย เพราะว่าต้องไปลักษณะของการโปรโมชั่นเกินจำเป็นอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าแบบนี้ไม่ได้มันเหมือนกับทำให้ SME ไทยอ่ะกลายเป็นเหมือนแบบคือกลายเป็นวัวเป็นควายรับใช้บรรดาพวกแพลตฟอร์มที่มาจากต่างประเทศอ่ะ อันนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยได้ ผมบอกได้เลยฮะลองดูครับอันนี้ลองดูไทยช่วยไทยกันนะฮะคุณผู้ชมถ้าไทยไม่ช่วยไทยใครจะช่วยเราไม่มีใครช่วยเราแล้วนะเราต้องช่วยกันเอง ดังนั้นก็ต้อง ฝาก ฝากท่านรัฐมนตรีทั้งสองด้วยว่า ครับ ท่านจะมัวแต่พุ่มพวงไม่ได้ตอนนี้โลกมันไปถึง AI แล้วเนี่ยเราจะมานั่ง โอเค เจเนเรตพุ่มพวงเข้ากับ AI ยังไงล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำทุกอย่างคู่ขนานกันไป เราต้องทำทุกอย่างคู่ขนานกันไปท่านเราต้องไปจัดการเรื่อง ได้ครับ ค่า GP อีกอันหนึ่งที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยเฟื่องฟูได้ ทำให้เงินไม่รั่วไหลได้ ครั ก็ บ คือคอร์รัปชัน ใช่ ลดการทุจริตได้ ค่ะ คุณผู้ชมครับ อย่างนี้ฮะจากกรณีที่คณะกรรมการร่วมนะฮะคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันหรือว่ากกรที่เขาเรียกกัน เปิดผลสำรวจจำได้ไหมฮะที่มีผลสำรวจออกมานะบอกว่าหน่วยงานรัฐที่รับสินบนนะครับต่อมาเมื่อ 4 วันก่อนคือวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ทำนองบอกงี้นะฮะบอกว่าผู้สำรวจและเปิดข้อมูลเนี่ยต้องพร้อมที่จะถูกฟ้องกลับจากหน่วยงานรัฐนะหากท้ายที่สุดไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีพฤติกรรมความผิดจริงอุ้ยฟังท่านนะฮะวันนั้นฮะ ที่มาของการสำรวจคืออะไร ถ้าไปสำรวจแล้วเขาไม่ได้ทำตามนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเอาถ้าเรากล้าที่จะไปบอกว่าคุณทำผิดคุณโกงคุณเป็นคนไม่ดี เราก็ต้องพร้อมที่จะถูกถ้ามันไม่จริงขึ้นมาเราก็ต้องพร้อมที่จะถูกฟ้องกลับก็แฝงนะครับดัชนีการรับรู้รับทราบเรื่องคอร์รัปชันมาจากไหนส่วนหนึ่งก็มาจากการสำรวจความรู้สึกแต่ถามน้องบอกว่ามึงคิดว่ามีการโกงไหมพอน้องบอกมีเขาก็ติ๊กอย่างนั้นมันไม่ได้ไงที่มา พอหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดแบบนี้คุณผู้ชมครับโอ้โหเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมันเยอะเลยนะฮะจากหลายฝ่ายทันทีเลยบอกเฮ้ยท่านนายกพูดอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าไม่ยอมรับผลการสำรวจและเหมือนกับสนับสนุนให้หน่วยงานราชการฟ้องดำเนินคดีกับผู้เปิดเผยผลสำรวจเหรอแต่พอวันจันทร์ปั๊บนายกรัฐมนตรีสั่งตั้งคณะกรรมการประสานงานเพื่อการต่อต้านการทุจริตหรือว่าคตท.ซึ่งมีนายกเป็นประธานและก็มีเอกชนร่วมด้วยนะครับเรื่องนี้นักวิเคราะห์การเมืองโดยเฉพาะคุณเทพไทยแห่งเทพไทยไข่กระดก โพสต์คลิปลง Facebook โดยมองว่าขณะนี้เป็นการตั้งขึ้นมาคณะนี้ขออภัยคณะนี้เป็นการตั้งขึ้นมาเพื่อแก้เกี้ยวเพราะก่อนหน้านี้นายกให้สัมภาษณ์ทำนองเหมือนว่าให้ท้ายข้าราชการฟ้องกกร.เอาที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลรับสินบน ฉันยังถามคุณไปเอาชื่อเขามาจากไหน เขาเป็น เทพไทยไข่กระโดกเนี่ยเอามาจากไหน จากเขาเอง เขาตั้งเอง เขาเป็นเจ้าพ่อสำนัก นี่ก็แปลกไม่เลิกนะ เทพไทยไข่กระดก ปวดหัวกระบาล ทั้งสองท่านมองยังไงว่าคุณเทพไทยพูดแบบนี้เห็นด้วยหรือไม่ยังไงที่ออกมาตั้งคณะเนี่ยคตร.ออกมาเนี่ยไอ้คตท.ขออภัยคตท.หลังจากที่ตัวเองเพิ่งพูดนะเฮ้ยคุณเปิดผลสำรวจมาถ้าไม่เป็นจริงนะเขาฟ้องกลับนะรัฐฟ้องกลับไปมาโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักมาก แล้วก็มาตั้งเนี่ยคณะกรรมการประสานงานเพื่อการต่อต้านการทุจริต คณะกรรมการนี้ไม่มีอำนาจอะไรทางกฎหมายเลย คณะกรรมการกระดาษ
มีตัวตนอยู่แค่บนกระดาษอำนาจตามกฎหมายอะไรก็ไม่มีหน้าที่ตามกฎหมายอะไรก็ไม่มีคุณอนุทินนั่งขึ้นมาเนี่ยจะเรียกประชุมเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เรียกแล้วจะทำอะไรก็ไม่มี เพราะฉะนั้นท่านเทพไทยไข่กระดกเนี่ยนะท่านพูดถูกนะท่านเทพไทยไข่กระดกเนี่ยท่านพูดถูกแก้เกี้ยวเพราะว่าจริงๆคุณอนุทินเนี่ยเรื่องนี้พลาดนะคือประชาชนเนี่ยเบื่อการโกงใช่ไหมแล้วถามตรงๆเราเป็นคนไทยเราคิดว่าประเทศนี้ขอโทษนะข้าราชการไม่ได้โกงทุกคนนะแต่ถามว่าคนไทยคนไหนที่ไม่เคยเจอข้าราชการโกง ประเทศไทยเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าประเทศไทยมีสำนวนที่ประเทศอื่นไม่มีใช่ไหมเช่นคุณทินเรียนเมืองนอกก็รู้ว่าเราไปอยู่เมืองนอกกันเนี่ยคำว่าเป่าคดีเมืองนอกมันไม่มีนะคำว่าซื้อสำนวนมันไม่มีในต่างประเทศนะคำว่าเตะถ่วงคดีอย่างเงี้ยมันไม่มีในต่างประเทศนะคือคุณคิดว่ามันแปลกไหมล่ะที่เราเป็นประเทศซึ่งมีสำนวนว่าเป่าคดีเตะถ่วงคดีซื้อคดีนะครับทำสำนวนให้อ่อนเพราะฉะนั้นนี่คือข้อเท็จจริงว่าประเทศเรามีปัญหานี้จริงๆนะครับแล้วผมคิดว่าถ้าผมเป็นคุณอนุทินนะครับ move ที่สวยที่สุดเนี่ยคือขอบคุณภาคเอกชนแล้วบอกว่าขอบคุณมากที่ภาคเอกชนเนี่ยสะท้อนออกมาว่าหน่วยราชการมีปัญหาผมเป็นนายกผมจะไปตรวจสอบจะแก้ปัญหานะครับนายกไม่จำเป็นต้องพูดหรอกครับว่าเฮ้ยใครร้องเรียนข้าราชการโกงคุณระวังถูกเขาฟ้องกับไอ้คำพูดอย่างเงี้ยพูดโดยนายกเนี่ยสังคมฟังแล้วก็คิดว่าเป็นการฟ้องปิดปากนะครับหน้าที่นายกเนี่ยนะครับเมื่อผู้ใต้บังคับบัญชาถูกสังคมกล่าวหาเนี่ยคุณต้องฟังคนที่กล่าวหาแล้วคุณก็ต้องให้ความเป็นธรรมผู้ใต้บังคับบัญชาแต่คุณไม่ต้องพูดว่าไปฟ้องเขากับอันนี้กรณีเดียวกับคุณสุชาติชมกลิ่นนะก็คือประเด็นนี้แหละประเด็นเดียวกันแล้วคุณสุชาติออกมาพูดบอกว่าดิฉันมองว่าทั้งคุณสุชาติทั้งนายกเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเป็นความผิดพลาด plusความผิดพลาด plus ใช่แล้วก็ผมว่าเป็น plus เพราะว่านายกก็พลาดรัฐมนตรีก็พลาดคือความผิดพลาด plus ไม่คุณติ่งผมว่าจริงๆไม่ใช่ความผิดพลาดหรอกมันเป็นตัวตนที่แท้จริงแล้วมัน plus กันคืออะไรก็ตามที่หลุดนี่ใส่ plus อะไรก็ตามที่มันเป็น first reaction เนี่ยอันนั้นคือของจริงแต่อะไรก็ตามที่พอคนด่าแล้วออกมาแถลงแก้เกี้ยวเนี่ยอันนั้นคือจัดฉากแต่ของจริงเนี่ยคือของจริงคือวินาทีแรกวินาทีแรกทนายกภาคเอกชนบอกว่ากรมนั้นกรมนี้โกงระวังเขาฟ้องกลับท่านรัฐมนตรีกรมของท่านถูกกล่าวหาว่าโกงมึงรู้จักกูน้อยเกินไปไอ้อย่างเงี้ยคือของจริงแต่ไอ้หลังจากนั้นที่ออกมาเนี่ยแก้แต่การแก้ไม่ใช่ไม่ดีนะครับแก้ดีกว่าไม่แก้แต่ว่าอย่างน้อยเราเป็นประชาชนเราก็ต้องรู้ทันว่าไอ้ของจริงเนี่ยคือการตอบตอนแรกว่าเฮ้ยเดี๋ยวข้าราชการเขาฟ้องกลับมึงรู้จักกูน้อยเกินไปนั่นน่ะของจริงแต่แก้เกี้ยวดีแล้วดีกว่าไอ้พวกขอโทษปากไม่ดีเราไม่ยอมแก้ไอ้อย่างนั้นแย่กว่าดร.มาริกาเห็นด้วยกับคุณเทพไทยคือแห่งเทพไทยแขกพวกท่านได้พูดไปหมดแล้วไม่แล้วผมย้ำอย่างนี้คือกกร.เนี่ยเขาไม่ใช่เป็นคนกิ๊กก๊อกนายกเองคือคุณอนุทินก็อยู่ในภาคธุรกิจกกร.คือสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าสมาคมธนาคารไทยสมาคมธนาคารไทยคือองค์กรที่ธนาคารทุกแห่งในประเทศไทยอยู่คือทั้งหมดเนี่ยเป็นกรรมการใหญ่ๆหมดเลยคณะกรรมการ CEO ที่เขาเนี่ยทำงานเป็นธุรกิจระดับเนี่ย100 ล้านพันล้านหมดเลยที่อยู่ในกรรมการเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ไม่ใช่ไก่กาแล้วผมนึกไปนึกมาผมยังถามว่าวันก่อนเนี่ยคุณอนุทินเปิดทำเนียบให้ CEO บริษัทใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปคุยกับนายกว่าอยากจะแก้ปัญหาประเทศยังไงขณะเดียวกันพอภาคธุรกิจเอกชนด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่ามันมีปัญหาการโกงยังไงเนี่ยไปพูดเหมือนกับจะไปขู่ฟ้องเขากลับอย่างเงี้ยตกลงนายกจะเอายังไงคือภาคเอกชนนี่คือคนที่รู้หมดแหละว่าเขาโดนใครเรียกเราถามว่าอย่างกราฟิกขึ้นมาสักครู่นี้ที่มันมี10หน่วยงานเนี่ยคือไม่ต้องเถียงว่าหน่วยงานไหนเยอะที่สุดก็ได้นะแต่เห็นชื่อ10หน่วยงานเนี่ยมันมีอันไหนที่เราคิดว่ามันแปลกเราแปลกใจไหมผมว่าบางหน่วยงานผมยังแปลกใจสัมภาระอย่างเงี้ยสัมภาระมิตรอย่างเงี้ยกรมทางหลวงตำรวจทางหลวงอย่างเงี้ยกรมมลพิษอย่างเงี้ยกรมมลพิษเนี่ยสมัยก่อนก็เรื่องคลองด่านไงอย่างกรมทางหลวงเนี่ยคุณทินจำได้ไหมตอนที่พรรคประชาก้าวไกลเขาชนะอันดับ1ปี66ไงวิโรจน์เปิดประเด็นอะไรอยู่ทุกวันเกือบ2 เดือนสวยทางหลวงสติ๊กคุณจำกำนันนกได้ไหมที่เป็นเหตุการณ์ที่กำนันที่มีธุรกิจ 6,000 ล้านใน2 ปีแล้วยิงตำรวจทางหลวงเพราะชื่อหน่วยงานทั้งหมดนี้มันมีเงื่อนงำและข้อเท็จจริงในสังคมผมยังสงสัยว่าทำไมบางหน่วยงานไม่มีเช่นเราเป็นคนไทยคุณทินคุณติ่งเนี่ยมีคนมีตังมีที่ดินเยอะเนี่ยเวลาอยากจะทำโฉนดที่ดินเนี่ยชาวบ้านเขาบ่นอะไรกันเขาบ่นอะไรนั่นแหละค่าธรรมเนียมมันได้ข้อเท็จจริงในประเทศเราเป็นแบบนี้เรื่องจริงมาพูดเล่นอย่างนี้สิครับอาจารย์ศิโรจน์ค่าบริการพิเศษคือวันนี้ผมก็อยากจะย้ำเพราะตอนการใช้วิจารณญาณถูกคือตอนต้นรายการเราคุยเรื่องรัฐธรรมนูญใช่ไหมแล้วมัน60เป็นคนที่บอกว่าทำเพื่อปราบโกงแต่ถามใจคนไทยแล้วกันนะครับว่าตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาเนี่ยคุณคิดว่าการโกงน้อยลงไหม
ผมว่าการโกงไม่น้อยลง แล้วมันมาถึงจุดที่ภาคเอกชนโวยวายว่ามีการโกงแล้วโดนถามว่ามึงรู้จักกูน้อยเกิน ดิ ไป ฉันคิดว่าณเวลานี้เราใช้รัฐธรรมนูญหรือใช้กฎหมายใช้ระเบียบเนี่ยแก้เนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จจนกระทั่งหมดยุครุ่นปู่รุ่นทวดกันจนหมดแล้วจนกระทั่งรุ่นเราแล้วก็จะทั้งรุ่นลูกรุ่นหลานจะตามมา มันก็ยังแก้ไม่ได้ เพราะว่ายังถูกต่างประเทศเนี่ยเอาไปเป็นนะครับประเทศที่มันมีคอร์รัปชันอยู่มันเป็นปัญหาต่อการลงทุนการดึงดูดการลงทุนยากมากนะการที่จะชักชวนคนมาลงทุนเนี่ยแล้วถ้าเกิดประเทศนั้นๆเนี่ยนะคะมีปัญหาอยู่ 2-3 อย่างโดยเฉพาะเรื่องคอร์รัปชันยังไม่หายไปเขาจะไม่มาลงทุนเลยนะอันนี้หลักๆเลยมันเกินเป็นการมันทำให้เราด้อยพัฒนาลงอ่ะอันนี้ที่1อันที่2ก็คือว่าเรื่องพวกนี้ดิฉันว่าทางแก้คือทางไหนทางแก้ดิฉันคิดว่าไปใช้ระบบกฎหมายไม่ได้แล้วล่ะทางแก้ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือว่ากลไกกกร.นี่แหละกลไกภาคเอกชนกลไกของภาคประชาชนและกลไกการใช้กระบอกเสียงและการ call out ของประชาชนบนโซเชียลมีเดียนี่แหละกลไกการใช้ความละอายต่อบาปไงกลไกการใช้จริยธรรมหรือว่า good governance ต่อทุกองค์กรบริษัทไงเนี่ยแหละกลไกแบบนี้คือมันไม่สามารถที่จะสร้างกลไกโดยให้กฎหมายกติกาหรือว่าคนกำหนดกติกาเป็นรัฐเป็นหลวงยังไงเนี่ยหรือเป็นนายกเป็นใครเป็นนักการเมืองเนี่ยมากำหนดอยู่บนกติกาพวกนี้ได้หรอกมันไม่ประสบความสำเร็จอ่ะไม่แต่ผมก็รู้สึกว่าเรื่องกฎหมายก็สำคัญไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเราบอกแค่ให้ประชาชนไปร้องเรียนหรือสื่อไปโวยวายเนี่ยในสุดมันไม่มีผลบังคับใช้ทางกฎหมายไงคือการมีกฎหมายที่แม่นยำเข้มข้นและบังคับใช้ได้จริงผมว่าเรื่องใหญ่นะครับอย่างเช่นทุกวันนี้เราเป็นประเทศที่แบบไหนนักการเมืองรองนายกบางคนเป็นนายพลไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินนาฬิกาหรูไม่ยื่นบัญชีแหวนแล้วก็หัวเราะคิดครับบอกว่าแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนแล้วปปชก็บอกว่าเชื่อว่าเป็นแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยกฎหมายเขาเข้มข้นมากว่าคุณมีทรัพย์สินคุณต้องยื่นนาฬิกา30 ล้านไม่ยื่นบอกว่ายืมเพื่อนมาหรืออีกคนหนึ่งในรัฐบาลปัจจุบันนะครับมีเครื่องบินเจ็ตนะครับถูกแฉยอมรับว่าเครื่องบินเจ็ตของผมไม่ยื่นพอถามว่าทำไมไม่ยื่นเพราะผมเป็นแค่เจ้าของล้อหนึ่งข้างอย่างเงี้ยเพราะอันนี้คือปัญหาการบังคับใช้กฎหมายที่บังคับไม่จริงไงเจอชัดๆว่ามันมีการคอร์รัปชันแน่มันมีการไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินแน่แต่ไม่เอาผิดเพราะฉะนั้นผมว่ากฎหมายต้องใช้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยคือกฎหมายมีแต่การบังคับใช้มัน การ อีก บัง ประ คับ เด็น ใช้ ต้อง อย่างเช่นกรมสรรพากรอย่างเงี้ยกรมสรรพากรที่อยู่ใน1 ใน 10นั่นน่ะการบังคับใช้ยกตัวอย่างง่ายๆกรมสรรพากรอย่างเช่นอดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งกรณีตั๋ว PN อภิปรายในสภาเป็นเปียกปากเปียกแฉะจนป่านนี้ 2,000 ล้านก็ยังไม่ได้ไปจ่ายอยู่ดีก็ชัดเจนว่าเนี่ยเป็นการเลือกปฏิบัติแล้วคนมันก็เห็นตัวอย่างเป็นต้นนะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการบังคับใช้อะไรอีกอย่างเช่นกระทรวงการคลังกับ 17,000 ล้าน 70,000 กว่าล้านบังคับใช้กับอดีตนายกรัฐมนตรีผู้หนึ่งซึ่งติดคุกแล้วออกมาแล้วจนป่านนี้เงินยังไม่เข้าคลังเลยอย่างเงี้ย ยังไม่เริ่มเก็บด้วยยังไม่เริ่มเก็บด้วยอย่างเงี้ยนี่คือการบังคับใช้แล้วใครจะเป็นคนผู้บังคับใช้การบังคับใช้เหล่านี้เนี่ยมันมีมาตรฐานที่เป็นลักษณะที่ว่าเส้นใหญ่นายโตแล้วมันไม่บังคับใช้ไงมันลักษณะแบบนี้ไงดังนั้นมันเห็นตัวอย่างว่าถ้าเกิดคุณมีเส้นคนรู้จักลักษณะเจ้าใหญ่นายโตเฮ้ยมันรอดเว้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยคนมันก็เลยแห่กันรวยแห่กันไปเอาเส้นใหญ่นายโตไงเพราะฉะนั้นมันมีวิธีการแบบนี้ไงคือมันกลายเป็นระบบที่อย่างเคสของนายกนะครับ2 คนซึ่งจะต้องถูกเก็บภาษี 17,000 ล้านด้วยเรื่องจำนำข้าวเรื่องอะไรเนี่ยนะครับคนที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยคือกระทรวงการคลังซึ่งกระทรวงการคลังในยุคเพื่อไทยเนี่ยไม่มีวันเก็บนายตัวเองอยู่แล้วคุณพิชัยเป็นรัฐมนตรีมา2 ปีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เคยพูดเรื่องเก็บอะไรใครเลยแล้ววันนี้คุณเอกนิติจากภูมิใจไทยเนี่ยก็ไม่พูดผมถึงบอกไม่พูดแล้วไม่ไปเก็บด้วยใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยเราอยู่กับสังคมที่ผู้มีอำนาจเนี่ยเขาคอร์รัปชันกันทุกวันในมุมที่เราอ้างว่าปราบโกงเนี่ยผู้มีอำนาจคอร์รัปชันทุกวันแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนไม่ยื่นไม่ผิดเครื่องบินเจ็ตไม่ยื่นไม่ผิดนะครับมีคนต้องเสียภาษีศาลให้เสียภาษีแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือคลังไม่ว่าจะเป็นคลังภายใต้เพื่อไทยหรือภูมิใจไทยไม่เก็บเพราะผู้มีอำนาจเขาหัวกันใช่ไหมพอฝั่งหนึ่งมามีอำนาจเขาไม่เก็บภาษีอีกฝั่งหนึ่งตอนมีอำนาจก็ไม่แตะอีกกลุ่มหนึ่งเรื่องเขากระโดงเรื่องเขากระโดงเป็นปัญหาประเทศไหมเป็นสิครับก็ศาลบอกว่ามีคนผิดนะใช่ไหมครับเพื่อไทยเองก็บอกว่าเคยบอกว่าคนนั้นคนนี้ผิดวันนี้พอเพื่อไทยไปจับมือกับเขาเป็นรัฐบาลเพื่อไทยก็เลิกพูดเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นในสุดแล้วเนี่ยกลับไปสู่เรื่องรัฐธรรมนูญผมถึงเชื่อว่ารัฐธรรมนูญจะต้องให้ประชาชนเขียนเพราะถ้าคุณให้นักการเมืองเขียนคุณก็ให้ไอ้แก๊งหัวเขากระโดงไอ้แก๊งหัวภาษี 17,000 ล้านไอ้แก๊งหัวแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนไอ้แก๊งหัวเครื่องบินเจ็ตเนี่ยเขียนกติกาปกครองประเทศนะครับแล้วมันเขียนแล้วมันเป็นยังไงประเทศมันถึงเป็นแบบนี้ไงถึงย้ำไงว่ามันยังไงก็ตามนะครับให้ประชาชนเขียนเถอะมันจะได้ตัดวงจรแบบนี้วงจรที่มีเรื่องเพื่อไทย 17,000 ล้านรัฐมนตรีคลังเพื่อไทยไม่เก็บนายตัวเองรัฐมนตรีคลังภูมิใจไทยก็มาเก็บเพราะภูมิใจไทยกับเพื่อไทยร่วมรัฐบาลกันแล้วเพื่อไทยพูดเรื่องเขากระโดง
ตอนนี้ก็เลิกพูดเพราะร่วมรัฐบาลกันแล้ว ก็เดี๋ยวดูคณะกรรมาธิการไงไอ้ร่างรัฐธรรมนูญตรงนี้เขาไปตกตีกันเถียงกันอยู่ข้างในเพื่อที่จะให้รัฐธรรมนูญออกมายึดโยงกับประชาชนมากที่สุด เราเป็นประชาชนเราถึงต้องพูดว่าหลักการนี้มันสำคัญไงครับคุณโอเคไหมล่ะให้แก๊งเขากระโดงเขียนรัฐธรรมนูญให้แก๊งแหวนไม้นาฬิกาเพื่อนเขียนรัฐธรรมนูญคุณโอเคไหมล่ะให้แก๊งจำนำข้าวเขียนรัฐธรรมนูญให้แก๊งอมภาษีเขียนรัฐธรรมนูญแต่ประเด็นก็คือคนเหล่านั้นอยู่ในสภา500 คนก็เป็นคนที่ประชาชนเลือกเข้าไปทั้งนั้นอ่ะก็นี่ไงสุดท้ายเขาบอก มันก็ยึดโยง ก็ประชาชน มันก็เขาก็อ้างว่ายึดโยงประชาชน ไม่ผมว่าเราไม่ได้เลือกคนพวกนี้ไปเขียนรัฐธรรมนูญแล้วมันคือกฎหมายปกครองประเทศเราเลือกเขาเข้าไปทำหน้าที่ในสภาคุณมีหน้าที่ออกกฎหมายอื่นแต่รัฐธรรมนูญเราไม่ได้เลือก ส่วนรัฐธรรมนูญควรจะเป็นไม่ใช่พวกคุณเนี่ยจะเป็นกลุ่ม ก็ผลประโยชน์ทับซ้อนน่ะก็แหวนแม่นาฬิกาเพื่อนก็ไม่ผิดแน่ตั้งสภาร่างขึ้นมาโอเคจบที่ตั้งสภาร่างขึ้นมาเลือกสภาร่างขึ้นมาตั้งเดี๋ยวเขาตั้งให้เราเลือกให้ประชาชนเลือกมันไม่เหมือนกันเลือกตั้งเดี๋ยวคนตั้งให้แต่เราเลือกเดี๋ยวแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนตั้งให้เดี๋ยวแก๊งเขากระโดงตั้งให้อย่างนี้สั้นๆนิดเดียวคิดว่าท่านนายกมีความตั้งใจจริงที่อยากจะล้างบางคอร์รัปชันปราบทุจริตหรือเปล่าคือถ้าเกิดหันซ้ายหันขวาเนี่ยนายกก็กูจะล้างยังไงไม่ได้มุกนะเรื่องจริงตกที่มั่งลำบากไม่รู้จะทำยังไงแล้วท่านตั้งนี่ไงก็เวลาแถลงข่าวเนี่ยคตทอย่าพูดมันไม่มีอำนาจเอาอย่างนี้คุณไม่แต่คราวนี้ก็เป็นคณะกรรมการที่แบบประสานการต่อต้านการทุจริตประเทศนี้มีคณะกรรมการกี่ชุดแล้วคณะกรรมการตั้งได้ทุกวันนะครับมันมีกี่ชุดแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างกรณีประเด็นนี้นะ20 กรม20 กองต่างๆทั้งหลายที่อยู่ในลิสต์รายชื่อของกกต.ดิฉันเนี่ยจริงๆแล้วนอกจากคณะกรรมการชุดที่นายกตั้งเพื่ออะไรก็ตามแต่นี้แล้วเนี่ยก็เห็นด้วยแหละดีกว่าไม่ตั้งเพราะว่าเป็นวิธีการอย่างหนึ่งแต่จริงๆแล้วดิฉันเนี่ยคิดว่าควรจะตั้งเนี่ยนะควรจะตั้งกรรมการลักษณะกลางมากกว่าอย่างเช่นเคยมีการตั้งตอนสมัยต่างๆเนี่ยอย่างเช่นเอาอดีตปปช.มาเอาอดีตตุลาการมาเป็นกรรมการกลางในการตั้งแล้วก็ขณะเดียวกันก็สอบสวนจากนั้นพอสอบได้ก็เอาข้อมูลเหล่านั้นส่งปปช.อย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นต้นกรรมการถ้าเกิดกลางจริงๆไม่ใช่ว่านายกเนี่ยเป็นคนหัวเรือเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่ภารกิจนายกอันนี้ข้อที่1แต่ข้อที่2ถ้าไม่ตั้งเสียเลยหรือว่าตั้งแล้วมันดูแปลกๆหรือใดๆก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียกร้องคือกกร.นั่นแหละมีข้อมูลหลักฐานใยจึงไม่เอาไปแจ้งความตำรวจเล่าต้องผลักดันให้กกร.นั่นแหละเอาข้อมูลหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความทั้งปปท.ซึ่งมีอำนาจหน้าที่อยู่แล้วไปแจ้งความทั้งปปช.ซึ่งมีอำนาจหน้าที่อยู่แล้วและปปช.เนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยมีข้อมูลของราชการรับสินบนและต่างๆรวมทั้งการทุจริตจัดซื้อจัดจ้างกทม.ก็มีทุกอย่างอยู่ในนั้นประมาณ1ในจำนวน 30,000 กว่าเรื่องมี 30,000 กว่าเรื่องอยู่ในนั้นยังไม่จบเลย 30,000 กว่าเรื่อง 30,000 กว่าเรื่องเราจะดูจนตาแฉะแล้ว 30,000 กว่าเรื่องผมว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับคือเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะพูดผมว่าเรื่องคณะกรรมการทุกคนมองเป็นเรื่องการแก้เกี้ยวไม่เวิร์กถ้าคุณอนุทินอยากให้คนมั่นใจคุณอนุทินจะแก้โกงจริงๆนะครับผมว่าทำ2-3 เรื่องนะครับเขากระโดง2นะครับเรื่องภาษี 17,000 ล้านกระทรวงการคลังกล้าเก็บคุณทักษิณคุณยิ่งรักไหมนะครับทำ2 เรื่องนี้ถ้ากล้าทำเนี่ยนะคนมั่นใจว่าคุณกล้าลุยคนโกงโอเคไปต่อกันที่เขาบอกว่าเป็นการจับโป๊ะรัฐบาลนะฮะคุณไหมสิริกัญญานะเป็นสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาชนตั้งข้อสังเกตกรณีที่รัฐบาลเอาเงินกู้เยียวยามาใช้กับงบประจำครับและมีการเขียนบอกงี้จับโป๊ะรัฐบาลเอาเงินกู้สำหรับเยียวยามาใช้กับงบประจำแอบสอดไส้โปะเงินกองทุนประชารัฐ 18,800 ล้านบาทที่ควรเป็นงบประมาณตามปกติเขียนอย่างนี้และมีการแนบภาพมติครม.และระบุเพิ่มเติมว่าข้อมูลตามมติครม.โครงการแรกนี้เป็นสวัสดิการที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการต้องได้รับตามปกติอยู่แล้วซึ่งต้องได้รับจากงบประมาณประจำปีไม่เกี่ยวกับการเยียวยาในช่วงวิกฤตพลังงานเนื่องจากรัฐบาลตั้งงบเอาไว้ต่ำกว่าที่ต้องใช้จริงเลยไม่มีเงินพอจะมาจ่ายสวัสดิการคือใช้จริงประมาณสัก 50,000 ล้านบาทแต่ตั้งงบไว้เพียง 30,000 ล้านบาทในงบปี 2569 และคุณไหมก็ทิ้งท้ายบอกว่าสรุปว่าเงินกู้ก้อนนี้นำมาแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนหรือมาแก้ปัญหาเรื่องงบประมาณของรัฐบาลกันแน่ทันแทนนี่คือคุณไหมตั้งประเด็นขึ้นมานะครับปรากฏว่าปลัดกระทรวงการคลังท่านลวรนแสงสนิทออกมาชี้แจงบอกว่าการเยียวยากลุ่มเปราะบางตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในอีก4 เดือนข้างหน้านี้
ใช้วงเงินตามพรกกู้เงิน 400,000 ล้านได้นะครับเพราะถูกต้องตามวัตถุประสงค์ที่ 1แต่ยอมรับบอกว่าตั้งงบประมาณกองทุนประชารัฐต่ำกว่าปีที่ผ่านมาจริงเพราะรัฐบาลมีแผนเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่และคาดว่าจะสามารถคัดกรองผู้ที่ไม่ได้ยากจนจริงเนี่ยออกจากระบบได้จำนวนมากยืนยันว่าไม่ได้เป็นการลักไก่เขียนอย่างนี้นะครับยืนยันว่าไม่ได้เป็นการลักไก่โป๊ะคุณสิริกัญญาตอบกลับอีก บอกว่าเงินที่เอามาโปะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 18,800 ล้านบาทเนี่ยจะมีหรือไม่มีวิกฤตก็ต้องจ่ายตามสิทธินะแต่ตั้งงบไว้ไม่พอเองไงจะมาใช้เงินกู้ไม่ได้ถ้าไม่เรียกลักไก่เรียกว่าอะไรดีทั้งสองท่านมองยังไงตึงๆคุณติ่งก่อนคือ งบเข้าใจประเด็น ถ้าใช้งบประมาณผิดประเภทจะกลายเป็นผิดพรบของการบริหารราชการแผ่นดินจริงๆแล้วเนี่ยกรณีการกระทำความผิดลักษณะอย่างเงี้ยตอนรัฐบาลแพทองทานก็ทำแล้วรอบหนึ่งแล้วเรื่องนี้เป็นคดีด้วยนะมีถูกร้องไว้ด้วยที่ทั้งปปชแล้วก็ที่ศาลด้วยนะกรณีการใช้งบผิดประเภทเอางบที่จะต้องใช้หนี้ให้กับธนาคารที่รัฐเนี่ยไปยืมมาแล้วปรากฏว่าเอาไปใช้อย่างอื่นผิดนะคะแล้วก็มีความผิดนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรณีของท่านสสเนี่ยเขาจับโป๊ะได้ใดๆนะคะไม่ควรที่จะอ้างว่าจับโป๊ะจับไม่ควรที่จะปล่อยให้เป็นเรื่องที่แค่จับผิดได้ดังนั้นต้องสืบสวนสอบสวนในชั้นกรรมาธิการมันจะมีกรรมาธิการการเงินการคลังมีกรรมาธิการเศรษฐกิจและมีกรรมาธิการที่ท่านสสท่านนี้เนี่ยก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละดังนั้นก็ต้องสืบหมายถึงว่าดึงข้อมูลจากกระทรวงการคลังเพื่อที่จะใช้กรรมาธิการนั่นแหละเป็นตัวแทนประชาชนในการเนี่ยสืบสวนศึกษาเรื่องนี้เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงถ้าสมมุติว่าผิดพระราชบัญญัติการเงินการคลังหรือใดๆผิดในเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินนะคะเท่ากับว่ามีความผิดนะคะรัฐมนตรีหรือว่ารัฐบาลก็มีความผิดเพราะฉะนั้นคุณติ่งกำลังจะบอกว่าอย่าเอาแค่ออกมาพูดให้รู้ดิฉันไม่อยากให้สสพรรคนี้เนี่ยนะคะอย่างเช่นคุณไหมหรือใครก็ตามแต่ดิฉันเคยตั้งความหวังไว้ก่อนหน้านี้ที่ท่านสสท่านหนึ่งที่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วคุณวิโรจน์น่ะเขาเคยอภิปรายเรื่องตัว PN พออภิปรายเสร็จตัว PN ผิดชัดๆเลยแทนที่จะได้เงินมา 2,000 ล้านให้กับประเทศชาติบ้านเมืองจนป่านนี้เงิน 2,000 ล้านยังไม่ได้เพราะอภิปรายเสร็จโป๊ะจับโป๊ะแบบนี้แหละแล้วก็จากไปไม่ไปต่อไปต่อแค่ไปแจ้งสรรพากรไปเก็บเงินด้วยนะจากนั้นก็บายบายแล้วก็ไปเลยหายไปเลยแล้วก็ไม่จิกต่อไม่ตามต่อไม่ได้ทำหน้าที่นั้นต่อจนให้ประสบความสำเร็จในการทวงเงินคืนให้กับประชาชนกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันอยากจะเห็นว่าถ้าสมมติก่อนมาจับโป๊ะได้จริงๆก็ดำเนินการให้มันไปตามกระบวนการที่มันควรจะหาข้อเท็จจริงให้ได้ถูกต้องถ้ามันผิดวัตถุประสงค์ของการเงินการคลังก็ว่ากันไปตามกฎหมายมันจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและจะต้องใช้เงินให้ถูกประเภทเข้าใจประเด็นแล้วอาจารย์ศิโรจน์มองไงครับประเด็นก็ผมว่าหลักการอยู่ตรงนี้นะครับว่าการช่วยคนกลุ่มที่ลำบากนะครับเป็นสิ่งที่รัฐบาลมีตัวเลขอยู่แล้วมันเมื่อเป็นสิ่งที่รัฐบาลมีตัวเลขอยู่แล้วเนี่ยเรื่องนี้ผมคิดว่ามันอยู่ในพระราชบัญญัติงบประมาณตามปกติได้ดังนั้นเมื่อมันอยู่ได้เนี่ยนะครับแล้วคุณไปซิกแซกอีกแบบหนึ่งเนี่ยผมว่าเรื่องนี้มีปัญหาจริงนะครับเพราะเป็นเงินที่ควรจะคาดเดาได้ว่าจะต้องใช้เท่าไหร่ไม่ควรเอาไปอยู่ในเรื่องของสัดส่วนเงินกู้ทีนี้กลับไปเรื่องของคุณวิโรจน์คุณศิริกัญญานะครับที่บอกว่าคุณวิโรจน์เปิดประเด็นตัว PN เปิดแต่ไม่เหมือนไปสุดเปิดมาให้เห็นรู้มีนะอย่างนี้นะแต่เขาเป็นสสฝ่ายค้านเขาไม่ใช่รัฐบาลดังนั้นเมื่อเป็นสสฝ่ายค้านเขาเปิดประเด็นและยื่นเรื่องไปยังกรมสรรพากรสรรพากรเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมีอำนาจตามกฎหมายสสฝ่ายค้านไม่มีอำนาจตามกฎหมายผมว่าเขาทำหน้าที่ครบถ้วนแล้วต้องกลับไปถามว่ากรมสรรพากรในยุคที่คุณวิโรจน์ยื่นซึ่งก็อยู่ภายใต้กระทรวงการคลังซึ่งอยู่ในเป็นรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยทำไมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของพรรคเพื่อไทยและอธิบดีกรมสรรพากรภายใต้ยุคเพื่อไทยถึงไม่ทำคดีนั่นคือปัญหาใช่ไหมครับว่าเมื่อฝ่ายค้านให้ข้อมูลกับส่วนราชการซึ่งมีอำนาจตามกฎหมายทำไมรัฐมนตรีคลังไม่ทำและอธิบดีสรรพากรไม่ทำและวันนี้ก็ต้องดูต่อไปว่าเมื่อรัฐมนตรีคลังเปลี่ยนจากคุณพิชัยเพื่อไทยมาเป็นเอกนิติจากภูมิใจไทยเนี่ยเอกนิติจะทำหรือเปล่าไม่อย่างนั้นเราก็ต้องตั้งคำถามว่ามันมีการสมรู้ร่วมคิดหัวกันของสองพรรคเพราะจับมือกันเป็นรัฐบาลหรือไม่อันในเคสคุณสิริกัญญาก็เหมือนกันนะครับผมคิดว่ากรรมาธิการเนี่ยปกติประชุมทุกวันพฤหัสวันนี้มีการประชุมกรรมาธิการนะครับผมไม่แน่ใจว่าคุณสิริกัญญาพูดเรื่องนี้วันไหนอาจจะเป็นวันอังคารหรือไม่ก็วันพุธดังนั้นวันที่เธอพูดเนี่ยมันยังไม่มีการประชุมกรรมาธิการดังนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้พูดเมื่อไม่มีใช่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวคงจะเข้าสู่กรรมาธิการแต่เข้าไปแล้วกรรมาธิการจะมีอำนาจตามกฎหมายไหมกรรมาธิการคุณติ่งก็เคยอยู่ในสภาก็ทำได้แค่พูดและทำรายงานกรรมาธิการไม่ใช่รัฐบาลมันหน้าที่กรรมาธิการของสภาเนี่ยมันไม่มีอำนาจกฎหมายในการเอาผิดใครเป็นอย่างนั้นจริงป่ะครับ
กรรมาธิการมีหน้าที่ในการสืบสวนศึกษาจากนั้นพอได้ Database ชุดนี้แล้วกรรมาธิการสามารถที่จะนำไปนะคะให้กับรัฐมนตรี หรือว่าเชิญหรือใช้อำนาจคำสั่งเรียกนะรัฐมนตรีเนี่ยมารับฟังข้อมูลเหล่านี้แล้วก็ แต่สุดท้ายก็อยู่ที่รัฐมนตรีว่าจะทำหรือไม่ทำถูกต้องไหมฮะ แล้วก็ติดตาม หน้าที่กรรมาธิการอำนาจมันสุดแค่นั้นคือเต็มที่คุณทำรายงานใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูในกรรมาธิการที่จะทำเรื่องนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลเขาจะเอายังไงไงมันก็ขึ้นอยู่กับเสียงของกรรมาธิการซึ่งก็จะเป็นเสียงของรัฐบาลในที่สุดแล้วเนี่ยผมว่าคุณสิริกัญญาแกคงพูดแหละแต่ในที่สุดแล้วรัฐบาลเนี่ยก็คงไม่ทำอะไรในกรรมาธิการเต็มที่คือมีรายงาน1ฉบับแล้วมันก็จะหายไปเหมือนทุกเรื่องในประเทศนี้รายงาน1ฉบับนั้นเนี่ยมันเป็นรายงานที่สืบสวนได้ข้อมูลมาแล้วไงเป็น Database ซึ่งมันเหมือนกับพนักงานสอบสวนอ่ะมีแฟ้มข้อมูลแล้วคดีมันจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อคุณส่งไปอัยการส่งไปศาลและตัดสินเหมือนกันกรณีกรรมาธิการคล้ายๆกับพนักงานสอบสวนเวลามีคดีความใดๆก็ตามแต่เพราะว่ามีหน้าที่ในการใช้คำสั่งเรียกคนนั้นคนนี้ส่งไปตามระบบแล้วถูกต้องไหมส่วนระบบเขาจะไปต่อหรือเปล่าผมแยกก่อนคือกรรมาธิการไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานสอบสวนเดี๋ยวจะสับสนเพราะฉะนั้นกรรมาธิการไม่เหมือนตำรวจนะกรรมาธิการทำได้แค่รวบรวมข้อมูลแล้วส่งต่อส่วนคนอื่นจะทำอย่างไรเขาทำไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะเข้าใจว่ากรรมาธิการเป็นเหมือนตำรวจไม่ใช่นะครับเขาไม่มีอำนาจเหมือนตำรวจคนละเรื่องกันกรรมาธิการมีหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนก็ไม่ใช่เก็บข้อมูลแล้วพอได้ข้อมูลเนี่ยมันจะได้ข้อมูลเหมือนกับที่พนักงานสอบสวนได้ข้อมูลเพราะว่าพนักงานสอบสวนใช้กฎหมายเรียกข้อมูลแต่ขณะเดียวกันกรรมาธิการอย่างเป็นสสเป็นกรรมาธิการเรื่องเศรษฐกิจกรรมาธิการเรื่องความมั่นคงกรรมาธิการตำรวจกรรมาธิการทหารเพราะฉะนั้นจึงมีอำนาจไปเชิญทหารมาพอได้ข้อมูลเสร็จเนี่ยพอมันมีหลักฐานอันที่1กรรมาธิการมีหน้าที่อะไรตัวประธานกรรมาธิการเองเนี่ยทำได้3อย่าง1ตัวคุณเองเมื่อเห็นเบาะแสขนาดนี้แล้วอันที่1เอาไปแจ้งความเองโดยเอาหลักฐานเหล่านั้นข้อที่1นะคะข้อที่2คือกรรมาธิการนั้นเนี่ยเพิ่งเห็นว่าเฮ้ยมันเกิดปัญหาต่อประชาชนจริงๆเอาข้อมูลนั้นไปให้กับรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงหรือเชิญรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงมารับข้อมูลเพื่อนำไปปฏิบัติอันที่3แนบเอกสารเหล่านั้นให้กับประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อประธานสภาทำหนังสือแนบส่งไปถึงและเขาจะมีกระบวนกลไกในการติดตามฝ่ายเลขาธิการสภามีหน้าที่เป็นกลไกในการติดตามเพื่อแจ้งถึงคนที่เป็นต้นเรื่องเพื่ออัปเดตแต่ขณะเดียวกันยอมรับค่ะว่ากลไกนี้มันเป็นกลไกที่ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบเป็นปฏิบัติแต่ล่าช้าไม่ทันใจหรอกคือมันก็ต้องกลับไปสู่รัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนะครับมันมีเรื่องของอำนาจในการสั่งเรียกใช่ไหมครับแต่ว่าในสุดแล้วเนี่ยในยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ล้มอำนาจในการเรียกคนมาให้การไปไงเพราะฉะนั้นมันถึงเกิดเหตุการณ์ที่ในยุคที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ท่านเป็นฝ่ายค้านนะครับเป็นประธานกรรมาธิการปปชมีการเรียกให้พลเอกประยุทธ์มาให้พลเอกประยุทธ์มาไม่มีใครยอมมาหรือคุณวิโรจน์เองในการเป็นกรรมาธิการทหารรอบที่แล้วพอเกิดเหตุการณ์ประเภททหารทำร้ายประชาชนนะครับซ้อมกันตายต่างๆเนี่ยเรียกไปทหารก็ไม่มานะครับเรียกในพลมาท่านก็ส่งใน10มาซึ่งไม่รู้เรื่องรู้ราวเพราะฉะนั้นกลับไปสู่ปัญหารัฐธรรมนูญเดิมก็คือว่าอำนาจในการเรียกคนมาให้การเนี่ยมันไม่มีพอมันไม่มีเนี่ยนะครับคุณจะเรียกในพลมาเขาก็ส่งใน10มานี่คือปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับถึงผมบอกว่ามันมีปัญหาทั้งระบบจริงๆนะครับแต่ต้องย้ำนะครับว่ารัฐธรรมนูญก็มันก็เป็นปัญหานะครับเป็นปัญหาที่ให้มันเข้าสู่ยุคสมัยใช่แล้วแก้ไขปัญหาได้อย่างแท้จริงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับพอมาเรื่องนี้ไปอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมฮะบอลโลกหน่อยครับคนไทยจะได้เฮ้ยอย่าพึ่งสิเอางี้เดี๋ยวท่านดร.มาริกาพี่มอลลี่มีข้อมูลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้พูดผมขอขายของก่อนขายของบอลโลกมันยังไงนะฮะคุณผู้ชมโอเคถ้าไม่ได้ดูบอลโลกนี่นะครับขออนุญาตนะคุณผู้ชมไมบาซินกินลูกอมนี่ชัวร์กว่าบอลโลกเนี่ยผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับนี่คือเม็ดอมซิงค์พลัสครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับขอบคุณครับต่อกันที่อ้วยอันโอสถนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับมอบให้2ท่านเลยขอบคุณครับจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่ขออนุญาตแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากวี่ซึ่งอันเฉียนอ้วยอันโอสถครับขอบคุณมากๆนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวก่อนนะฮะ ผมอยากจะขอประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลนิดนึง ครับ ตั้งแต่คุณทรายสกอตมารายการใช่ไหมน้องโบโปรดิวเซอร์ยังไงนะครับ ข้อมูลคืออะไรนะอ๋อคนคอมเมนต์เข้ามาในเพจเยอะเลย ยาดมเนี่ยเหรอ ยาดมสมุนไพรตามังกรทองหมดจากเซเว่น เธออย่าว่าแต่ยาดมเลยตอนนี้พอร์ตของคู่แข่งกันนั่นเขาอะขึ้นไปอีก13 ล้าน โอ้ยยะคุณไม่เอาขอบคุณแม่โอสด อะไร อันนี้ไม่เก็ตคือเรื่องอะไร อะไร จบ หมายถึง หุ้นของอีกบริษัทหนึ่ง หุ้นของอีกบริษัทหนึ่ง ขึ้นประมาณ 4%หรือสักประมาณเนี้ย 4% คือ 13 ล้าน เขาบอกว่าพอร์ตผมเลยตกใจเพราะพอร์ตมันหมายถึงอย่างอื่น ไม่ใช่พอร์ตนี่พอร์ตโฟลิโอ พอบอกว่าพอร์ตผมเลยตกใจพอร์ตอะไรวะ พอร์ตโฟลิโอ โอเค พอร์ตไม่ใช่พอร์ต เราไปฟังเราเลยตกใจอะไรว่าพอร์ต ยาท่าน้ำขาว 49 บาทฟ้าสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับ หาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical ขอบคุณครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ นี่คือยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้า ตราหารคู่ครับผมจาก HK Pharmaceutical นะครับขอบคุณมากๆครับ ร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปหาซื้อง่ายครับ เข้าถึงง่ายจริงๆครับ ราคาเพียง 49 บาทนะครับ คุณผู้ชมครับ ขอบคุณมากๆครับหารคู่ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับ ต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ครับ Shopee Lazada Tops ออนไลน์และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดี่ยวแบบแพ็คและยกลังนะครับแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยครับต่อกันที่ Star Air คุณผู้ชมครับนี่คือเครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยคุณผู้ชมครับที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเราคุณผู้ชมไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดียวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ครับ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับดีไซน์ทันสมัยเย็นเร็วเงียบด้วยนะครับมั่นใจได้ทั้งความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวแถมช่วยประหยัดพลังงานด้วยนะครับและสำหรับใครที่กังวลค่าไฟช่วงหน้าร้อนครับไม่ต้องห่วง Star Air มี Air Solar Hybrid นะครับใช้พลังงานสนใจติดต่อได้ที่ Line @StarAir นะครับ @StarAir ต้องมีตัว E ติดท้ายด้วยนะครับหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศสามารถค้นหาตัวแทนใกล้บ้านท่านได้ที่ www.starair.com นะครับและวันนี้ครับทาง Star Air ใจดีครับมีกิจกรรมแจกเสื้อยืด Star Air Limited Edition ให้กับแฟนๆรายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมที่ดูผ่านไลฟ์ Facebook ครับ Facebook Page ถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับกติกาง่ายมากครับเพียงตอบคำถามว่าสำหรับคุณแล้วอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดของแอร์ยุคใหม่นะครับความเย็นเร็วความเงียบการประหยัดพลังงานหรือสุขภาพของคนในบ้านและเพราะอะไรด้วยนะครับพิมพ์คำตอบพร้อมติด hashtag #StarAir StarAir มีตัว E ติดท้ายด้วยนะครับใน Facebook Live ของถกไม่เถียงนะครับวันนี้เลยนะฮะคอมเมนต์ไหนประทับใจทีมงานมากที่สุดรับเสื้อยืด Star Air Limited Edition ตัวนี้ฮะไปเลย1ตัวของมีจำนวนจำกัดนี่คือเสื้อยืด Limited Edition ของ Star Air นะครับเราจะประกาศผล6ผู้โชคดีครับ6ท่านนะฮะในวันที่ 28 พฤษภาคมครับส่วนเงื่อนไขในการรับรางวัลนะครับผู้โชคดีต้องแอดไลน์ @StarAir ติดต่อรับเสื้อจากทีมงาน Star Air ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นติดตามผลนะฮะใน Facebook ถูกต้องไหมฮะ Facebook ถกไม่เถียงตอนนี้เลยนะฮะเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับมีโอกาสได้เสื้อยืด Limited Edition จาก Star Air ขอบคุณครับ Star Air ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับมีอะไรอีกไหมไทยช่วยไทยเราพูดไปแล้วขออีกครั้งไหมสั้นๆนิดเดียวคุณผู้ชมครับผู้ประกอบการ SME นะครับสมัครเข้ามาฮะ 2,000 รายเท่านั้นนะครับเพราะ 2,000 รายนี้ถ้าผ่านเงื่อนไขทุกอย่างสมัครเข้ามาเป็นผู้ประกอบการที่จะขายช่องทางในออนไลน์โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart โครงการไทยช่วยไทยเปิดโอกาสให้ร้านค้าไทยยกระดับธุรกิจสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบสแกน QR Code หน้าจอสิทธิประโยชน์รวมมูลค่าสูงกว่า 30,000 บาทนะครับนี่ฮะสแกนอีกครั้งหนึ่งไทยช่วยไทยครับเรามาช่วยกันเองใช่ครับเพราะไม่มีใครช่วยเราแล้วตอนนี้เราต้องช่วยกันเองครับโอเคจัดไป
ดรมาริกา ค่ะ เมื่อวานนี้ดรโจมาออกรายการถกไม่เถียงแน่นอนฮะดรโจเขาก็เป็นนักวิชาการ เน้นข้อเท็จจริงตัวเลขเชิงโครงสร้างต่างๆ แล้วก็เป็นตัวแทนของพรรคประชาชน ดรมาริกาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่ง คุณยังจะลงสมัครผู้ว่า ถ้าถามอีกรอบหนึ่งดิฉันจะโกรธคุณแล้วนะคะ คุณทิน ดิฉันยืนยันกับคุณมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ คืออย่างนี้นะคะ เราประกาศศักยภาพความพร้อมและสัญญานุภาพพลดรภาพของ สั เร ญญานุภาพ คุณจะไปลบกับใคร คุณจะไปลบกับกัมพู เรา ชา ประกาศสัญญานุภาพของเราไปแล้วตั้งแต่ต้นนะคะ ครับ แล้วก็ถือว่าเปิดตัวก่อนเป็นคนแรก หลังจากที่ยังไม่ได้ทราบเลยว่าจะมีผู้สมัครเป็นใครบ้าง และตอนนั้นนะคะดรต่างๆ และใครต่างๆยังไม่ได้เปิดตัว ยืนยันว่าลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเตรียมแผนทั้งยุทธศาสตร์รวมทั้งตอนนี้ลันช์แคมเปญต่างๆ ผ่านโซเชียลมีเดียไปเบื้องต้นแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์นโยบายฝุ่น PM แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ รวมทั้งยุทธศาสตร์อื่นๆ เราจะเป็นมนุษย์ Human Innovation เราจะมาในทีม Human บางคนเลยบอกว่ามีคนถามดิฉันนะคะบอกว่าอันนี้เขาเป็นคนแข็งแกร่งและไอ้นั้นเขาเป็นอะไรนะ เส้นเลือดฝอยเส้นเลือดใหญ่ดิฉันบอกว่าดิฉันจะเป็นตัว AI ที่ครอบเส้นเลือดทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะเป็น AIเป็น Human Innovation เราจะมาพร้อมกับนวัตกรรม และทีนี้เนี่ยเราจะสามารถอยู่ในเราเป็น Gen X ไงตอนต้นและ Gen Y ตอนกลางตอนปลาย เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเหมือนกับเราสามารถที่จะบูรณาการร่วมระหว่างทุกเจนน่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีนโยบายจากยุทธศาสตร์ต่างๆ ที่เราจะทำงานแล้วก็รณรงค์กับพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเดี๋ยวประมาณภายในสัปดาห์นี้ก็จะมีการเปิดตัวอย่างอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะไปถึงวันสมัคร เอาอย่างนี้กูรูนักวิเคราะห์การเมืองหลายท่านบอกว่านี่คือศึกระหว่างอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์กับพรรคประชาชนเลยก็คือตัวแทนพรรคประชาชนคือดรโจนี่แหละ ค่ะ เป็นศึกระหว่างสองท่านนี่แหละ ค่ะ เรายังมีความหวังว่าเราจะไปสู้ศึกใหญ่กับ2 พรรคใหญ่นี่หรอ2 ท่าน ดิฉันคิดว่าณเวลานี้ประชาชนเนี่ยยังไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโพลนักวิชาการนักวิจารณ์ล้นนักวิจารณ์เกินนักวิเคราะห์ต่างๆ ที่ออกมานะคะดิฉันคิดว่าดูถูกพี่น้องประชาชนมากจนเกินสมควรน่ะแล้วก็มากจนเกินจำเป็น เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการที่ทุกคนกำลังเปิดตัวเนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาจะสามารถตัดสินใจเลือกได้ และยิ่งทั้งสองท่านเนี่ยต่อสู้กันและฟาดฟันกันนะคะหรือว่าดึงต่างคนต่างดึงคะแนนกัน ใครจะไปคิดว่าผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนต่อไป อาจจะเป็นคนที่3ที่4ที่มีโพลติดตามอันนานึกออกใช่ไหมคะอย่าตกใจนะคะถ้าเกิดชื่อผู้ว่าเป็นดร.มาริกาขึ้นมา อาจารย์ศิโรจน์อยู่กทมกัน ครับ บ้านตอนนี้บ้านอาจารย์น้ำท่วมใช่ไหมเห็น ใช่ครับน้ำท่วมครับไม่น้ำท่วมเพราะก่อสร้างรถไฟฟ้าแล้วยกถนนสูงกว่าบ้านผมซอยแถวบ้านผมท่วมหมดเลยครับ นั่นไง นี่ นี่ เอาแล้วเว้ย น้ำท่วม3 ซอยเลยฮะ เฮ้ยผม ตั้งแต่สร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงบนถนน3 เสนเมื่อก่อนไม่เคยท่วมนะครับ ไอ้โง่คนไหนสร้างแล้วยก คืออย่าเอามาโชว์ โอเค คือมันคำแรงอย่าเอามาโชว์แต่ว่า อ้าวก็อาจารย์เปิดสาธารณะนี่ ใช่แต่ว่าผมพูดแทนคนที่แถวนั้นเขาท่วมกับผมสงสารเขาไง ก็ใช่ไง คือโซนนั้นเมื่อก่อนมันไม่ท่วมไง ก็อาจารย์ไม่ต้องพูดแทนอาจารย์พูดแทนตัวเองก็ได้ไม่ได้ผิดนะ ไม่คือ ก็เพราะว่าแต่ก่อนมันไม่ท่วมแล้วตอนนี้มันท่วมไง อั นเนี้ยผู้ว่าสมมติเกิดเป็นผู้ว่าคุณจะแก้ปัญหาไงเอาสดๆเลยตอนนี้เลยมาแก้ปัญหาให้อาจารย์ศิโรจน์หน่อย กรุงเทพเนี่ยมันเป็นแอ่งน้ำนะคะแล้วก็มันจะอยู่แบบคือเมื่อไหร่ก็ตามแต่พี่มีน้ำท่วมเมื่อไหร่ ไม่ ก็ตาม ใช่ แต่ บ้านผมไม่ได้เป็นแอ่งบ้านผมเดิมไม่เคยท่วมไอ้นี่สร้างรถไฟฟ้า แล้วไฟฟ้าท่วมโอเค ไอ้ผู้ว่านี่จะด่าประชาชนเองแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย จะด่าประชาชนว่าบ้านคุณต่ำแล้วเนี่ย คือพื้นที่เนี่ยมันจะมีคือกรุงเทพทั้งหมดไม่ใช่บ้านอาจารย์ กรุงเทพทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นแอ่ง โอเค กระทะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไรก็ตามที่มีฝนตกน้ำมันจะกองรวมกัน ปัญหาของเราก็คืออันที่หนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเราจะมาพร้อมกับแผนระบบเรดาร์ในการที่จะดูประมวลนะคะฝนตั้งแต่ก้อนเมฆนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะใช้ AI generate ในเรื่องเกี่ยวกับประมวลข้อมูลเหล่านั้น จากนั้นปุ๊บเราสามารถที่จะวางแผนตั้งแต่ก้อนเมฆลงมาสู่พื้นถนนจากนั้นปุ๊บเราจะระบายน้ำตั้งแต่การวางคือเขาเรียกว่าการวางแผนการระบายน้ำบริหารจากการระบายออกซ้ายระบายออกขวาเนี่ยตั้งแต่ต้นก่อนที่ฝนมันจะตกด้วยซ้ำไป อันนี้หลักคือการใช้เทคโนโลยีและสารสนการใช้เทคโนโลยี การใช้ AI ในสมองกลกับสมองคนเจเนเรตกันน่ะดังนั้นเนี่ยมันจะใช้เฉพาะคนหรือว่าผู้ว่าไม่ตื่นการระบายน้ำก็ไม่เกิดมันไม่ได้แล้วมันต้องใช้ระบบ AI มาเจเนเรตในเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะใช้เทคนิคทางด้านการใช้เทคโนโลยี อันที่1อันที่2เนี่ยกรณีของการระบายน้ำเราแค่มีความนะคะเขาเรียกว่าสามารถสั่งการกันอย่างทันท่วงทีแล้วก็
ผู้ว่าราชการกรุงเทพหรือแม้กระทั่งรองผู้ว่าก็ตามเนี่ยจัดระบบในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการตรงจุดนี้ให้มันมีประสิทธิภาพและมีความสมาร์ทอีกอันหนึ่งก็คือกรณีของการใบอนุญาตการก่อสร้าง บางจุดอย่างบ้านจานอย่างเงี้ยบางทีคุณเคยดูไหมคือการสร้างการพัฒนาเมืองในกรุงเทพบางทีการใบอนุญาตในการที่จะออกเนี่ยมันจะต้องพิจารณาถึงเรื่องเกี่ยวกับกระทางระบายน้ำด้วยบางทีเนี่ยระบายไปแล้วตันแล้วมันติดออกไม่ได้ แล้วเวลานึกอยากจะสร้างก็สร้าง นึกอยากจะมีห้างก็มี ดังนั้นมันจึงทำให้เกิดช่องทางการระบายน้ำไม่เกิดขึ้นมันเป็นโยงใยแมงมุมต่างๆเหล่านั้นเนี่ยการขุดลอกคูคลองทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องรูทีนที่เราต้องทำแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการใช้สมองกลมาช่วยคนเนี่ยทำงานโอเค งั้นผมขอเนี่ยโอเค ผมเข้าใจภาพใหญ่คือเป็นอย่างนี้ แต่กรณีนี้ของอาจารย์ศิโรจน์คือแต่ก่อนไม่เคยท่วมแต่พอสร้างรถไฟฟ้ามันหมายถึงว่ามันสร้างให้ถนนสูงกว่าบ้านสูงขึ้นมากว่า ถ้าอย่างเงี้ยมันจะแก้ได้ไหม อันนี้ AI แก้ไม่ได้แล้วนะครับเรดาร์แก้ อัน ไม่ นี้ ได้ ก็คือการระบายน้ำอ๋อแสดงว่าต่อให้มันสูงกว่าซอยแต่ถ้าเราระบายน้ำได้ดีมันก็จะไม่ท่วม ณ เวลานี้ถ้าเกิดจุดที่มันแก้อะไรก็ไม่ได้แล้วเนี่ยนะเป็นเทวดามันก็แก้ไม่ได้เนี่ยลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้ช่องทางในเรื่องเกี่ยวกับการเร่งระบายน้ำแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็คือพอเรารู้แล้วนี่ว่าปริมาณฝนมันจะมาจุดที่มันเป็นจุดพีกเราจะต้องบริหารจัดการโดยการลักษณะของการเร่งระบายน้ำหรือแม้กระทั่งการจัดการในเรื่องการสูบน้ำแล้วก็บ่อพักเขาเรียกว่าบ่อพักน้ำที่เราจะเพิ่มเพื่อที่จะใช้กลไกคือบางจุดบางแอ่งบางจุดมันระบายไม่ทันจริงๆนะดังนั้นมันจะต้องบางพื้นที่บางเขตหรือหลายๆเขตมันควรจะต้องมีบ่อพักน้ำด้วยซ้ำไปเวลาสูบแล้วมันมีที่พักเรื่องโทษนะอาจารย์ไอ้ภาพนี้มันท่วมอยู่นานไหมก็ถึงเช้านะก็3 ซอยแล้วมันจะค่อยๆลดใช่ไหมฮะผมไม่รู้ตอนเช้ามันลดหรือยังแต่ว่าภาพนี้เลยเหรอตอนนี้สภาก็ท่วมไม่รู้อันนี้ไม่รู้แต่ว่าพื้นที่ทั้งหมดนี้เมื่อก่อนมันไม่เคยท่วมไงเพราะว่ามันกลางเมืองมันไม่ไกลจากวังสุโขทัยมันไม่เคยท่วมโอเคดูกันต่อไปอันนี้จะเปิดตัวจะมีจริงๆจังๆอีกทีนึงเร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้นะครับอาจารย์ศิโรจน์ครับมันเรื่องบอลหน่อยอาจารย์บอลใช่ไหมดูครับดูใช่ไหมครับดูอยากดูบอลโลกอยากดูใช่ไหมอยากดูดิครับแต่อยากดูแบบจ่ายตังค์เองนะถ้าเอาภาษีประชาชนมาจ่ายก็ไม่เอานะอาจารย์คิดเห็นยังไงเห็นด้วยใช่ไหมว่าไม่มันแพงขนาดนี้ไม่ไปต่อดีกว่าไม่ซื้อ1,000 กว่าล้านไม่ไหวก็ผมตอนนี้เขาไปเจรจากันอยู่เจรจากับฟีฟ่าอยู่ป่ะก็รัฐบาลอยากจะเจรจาก็เจรจาไปแต่ถ้าเกิดต้องจ่าย1,300 ล้านโดยเอาภาษีประชาชนมาจ่ายเนี่ยผมว่าไม่เป็นธรรมแล้วแหละเพราะ1,300 ล้านมันไม่น้อยนะมันทำอะไรให้คนได้เยอะดังนั้นผมว่าที่ผ่านมารัฐบาลทุกชุดในบ้านเราชอบใช้ฟุตบอลเนี่ยเป็นเครื่องมือในการหาเสียงนะครับแล้วเป็นมาตลอดในยุคลุงตู่เนี่ยเวลาคนประท้วงปุ๊บเนี่ยท่านก็ถ่ายทอดบอลยูโรหาเสียงแล้วเป็นอย่างนี้มาตลอดผมว่าวันนี้รัฐบาลเลิกใช้วิธีหาเสียงแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดรัฐบาลอยากได้หน้าจากการถ่ายทอดฟุตบอลโลกถ้าอยากจะทำเนี่ยก็ท่านเปิดทำเนียบเรียก CEO 30-40 บริษัทไปพบนี่ครับนายกอนุทินก็บอกเลยว่า CEO นะครับทั้งหลายเนี่ย30-40 คนเนี่ยขอบริษัทละ40 ล้านได้ไหมแต่อย่าเอาภาษีประชาชนนะแล้วบริษัท30 บริษัทที่เข้าทำเนียบเจอนายกเนี่ยลงขันคนละ40 ล้านแค่นี้คนไทยได้ดูบอลแล้ว40 ล้านสำหรับเจ้าสัวเราเนี้ยกระจอกมากครับดอกเบี้ยวันหนึ่งเกิน40 ล้านแล้วขอจากเจ้าสัวเลยแล้วขอแบบขอฟรีๆนะอย่ามีออปชั่นอะไรตอบแทนเขาเจ้าสัว30 คนเนี่ยควักคนละ40 ล้านอย่ามีออปชั่นอย่ามีออปชั่นอะไรตอบแทนสปอตโฆษณาต้องมีบ้างเปล่าก็คุณอยากมีตัววิ่งก็แต่ว่าการตอบแทนเชิงนโยบายเนี่ยต้องไม่มี40 ล้านโอ้โหเจ้าสัวประเทศไทยดอกเบี้ยวันหนึ่งมากกว่า40 ล้านเยอะงั้นผมถามอาจารย์ศิโรจน์อาจารย์คิดว่าเราจะได้ดูไหมอย่างไม่ได้นะอันนั้นเดี๋ยวผมถามความคิดเห็นของดร.มาริกาก่อนเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้เห็นด้วยไหมฮะว่าถ้ารัฐต้องจ่าย1,000 กว่าล้านไม่จ่ายแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องดูแล้วก็ให้เจ้าสัวมาช่วยกรณีเจ้าสัวเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดขึ้นได้เนี่ยมันไม่ถึงจุดนี้หรอกการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยพยายามเต็มที่ที่สุดแล้วรวมทั้งกระทรวงการกีฬาเนี่ยพอมันถึงจุดมันระดมลักษณะที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยไม่ได้เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็จะเอาสปอนเซอร์ต่างฝ่ายต่างก็จะเป็นต่างฝ่ายก็ต้องเป็นจริงๆตัวเขาเรียกว่าเจ้าภาพในการที่จะต้องจัดการเรื่องนี้คือการกีฬาปกติแล้วเราจะเห็นผู้ว่าการกีฬาเนี่ยแอคทีฟเรื่องนี้เสมอแต่พอเป็นรัฐบาลชุดนี้ดิฉันก็ตกใจว่าทำไมเจ้าภาพจึงกลายเป็นว่ารัฐบาลมาตั้งป้อมในการที่จะเอางบนะคะกลางเอางบของประชาชนเอาภาษีประชาชนจะไปจ่ายแต่พอโดนต้านณเวลานี้เนี่ยสคบคือรัฐมนตรีประจำสำนักคุณสุภมาศเนี่ยปฏิเสธแล้วว่าไม่ซื้อเพราะฉะนั้นก็น่าจะจบตรงที่ว่าปฏิเสธแล้วว่าไม่ซื้องั้นดร.มาริกาคิดว่าเราจะได้ดูไหมบอลโลกดิฉันคิดว่าเราคงได้ดูจากช่องทางอื่นแต่ไม่ใช่ช่องทางนี้โอเคอาจารย์ศิโรจน์คิดว่าจะดูไหมผมคิดว่าคุณอนุทินคงหาทางให้ได้ดูแต่ผมรู้แกใช้วิธีไหนไม่ดูนายกเสนานายกคนนี้ไม่ชอบเสนาคนนึงบอกไม่ได้ดูคนนึงบอกได้ดูนะฮะเราก็รอติดตามว่าจะได้ดูหรือไม่ได้ดูนะครับแต่เวลา
ตอนนี้เราพอสมควรแล้วเนาะหอมปากหอมคอนะครับชิวๆอาจารย์ศิโรจน์ต้องมุกก่อน ไม่ใช่ ฮะ แหม่โยนเชียร์อ่ะ 11:19 นาทีแล้วท่านผู้ชมจะต้องไปกินข้าวแรงแล้วค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่นั่งอยู่ตรงนี้นะอยู่ยาวนะ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว อยู่ยาวนะ ฝนตกแล้วเดี๋ยวน้องกลับบ้าน อ่ะ ยาก ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะฮะขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับโอเคไหมจบนะครบถ้วนสมบูรณ์นะ คือเธอเชื่อไหมว่าฉันจะไม่ได้ไปไหนเลยนะ ฉันจะอยู่ตึกนี้ต่อในตรงนั้นเดี๋ยวฉันลงไปกินส้มตำแล้วฉันอยู่ต่อเพราะว่าเดี๋ยวฉันมีรายการแฉอีก โอเค แต่ฉันต้องไปที่อื่น แต่เธอจะกินส้มตำกับฉันก่อนก็ได้ ไม่ นะ ได้ ขอบคุณนะฮะดรมาริกาครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณผู้ชมสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่ครับนี่คือโทรไปถึงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ดีครับ สวัสดีค่ะขอบคุณ